าพยนตร์สยองขวัญม็อกคิวเมนทารีที่กระแสแรงและผู้คนถกเถียงกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งของไทยเรื่องราวการส่งต่อจิตวิญญาณความเชื่อและคำสาปต้นตระกูลหรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องที่อุปโลกขึ้นมาเองป้าเนี่ยเป็นร่างทรงของย่าบายันหนูไม่อยากเป็นร่างทรงอาการต่างๆที่มิ้งเป็นอยู่ตอนนี้มันคืออะไรเหรอครับมึงเป็นใครมึงก็ลองทายดูสิว่ากูคือใครช่องของเรามีเมมเบอร์แล้วนะใครอยากดูคลิปก่อนคนอื่นอยากเป็นเด็กหลังห้องในหลักสูตรจิตวิญญาณศาสตร์บัณฑิตกดจิ้มสมัครได้เลยหรือใครอยากซัพพอร์ตค่าขนมช่องสามารถกด Thanks ที่ใต้คลิปหรือกดโดเนทตามลิงก์ในเม้นต์ปักหมุดได้เลยแต่แค่ทุกคนเข้ามาดูคลิปมากดไลค์มากดแชร์มาเม้นต์คุยกันแค่นี้ก็ถือเป็นการซัพพอร์ตช่องแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับวันนี้เรามาคุยกันกับเรื่องร่างทรงเมื่อปี 2564 มีคนขอมาเยอะมากแล้วผมก็ชอบเรื่องนี้มากเหมือนกันสำหรับผมนะนี่คือ The Best ของปี 2021 เลยสิ่งที่ชอบที่สุดไม่ใช่การจบที่หักหรือว่าอะไรเพราะว่าสำหรับผมมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่ผมชอบความปริศนาความลึกลับดำมืดจิ๊กซอว์ที่ซ่อนอยู่ในนั้นความคลุมเครือที่ตัวละครต้องหาคำตอบให้ได้ชอบอะไรแบบนั้นมากกว่าและด้วยความที่มันเซตเป็นม็อกคิวเมนทารีสารคดีปลอมมันก็เลยค่อนข้างสมจริงเข้าถึงได้ขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันร่างทรงหรือ The Medium เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ปี 2564 เป็นหนังที่ร่วมทุนสร้างระหว่าง GDH แล้วก็ Showbox ของเกาหลีกำกับโดยพี่โต้งบรรจงปิสันธนกูลแล้วก็จะมีคุณนาฮงจินเป็นโปรดิวเซอร์เป็นเรื่องราวของการถ่ายทำสารคดีเรื่องสายเลือดร่างทรงที่ตามติดชีวิตของป้านิ่มร่างสถิตย่าบายันแต่ก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับมิ้งหลานสาวป้านิ่มที่ดูเปลี่ยนไปแทบจะเป็นคนละคนทั้งหมดตั้งข้อสังเกตว่ายาบายันเนี่ยกำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ในร่างของมิงแต่ความเป็นจริงแล้วมันกลับเป็นบางสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการได้ก็แน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ต้นไอเดียของภาพยนตร์เรื่องร่างทรงอย่างที่บอกโปรดิวเซอร์เนี่ยคือคุณนาฮงจินผู้กำกับคนหนึ่งของประเทศเกาหลีงานที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีคือ The Wailingคือจริงๆคุณนาฮงจินเนี่ยมีดราฟของบทเอาไว้อยู่แล้วก็ชื่อเรื่องร่างทรงนั่นแหละแต่จะเป็นในเชิงวัฒนธรรมของเกาหลีซึ่งเขารู้สึกว่ามันดันไปคล้ายกับ The Wailing ที่เคยทำมาบวกกับตอนนั้นกำลังผันตัวมาเป็นโปรดิวเซอร์ครั้งแรกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเซตติ้งของเรื่องเปลี่ยนประเทศแล้วก็จิ้มพี่โต้งของเรานั่นเองพี่โต้งก็เล่าว่าตอนแรกเนี่ยมาเป็นทรีทเมนต์ประมาณ30กว่าหน้าแล้วก็เอามา develop บทต่อให้เป็นในมุมของความเชื่อในประเทศไทยและพอรีเสิร์ชไปเรื่อยๆหาข้อมูลไปเรื่อยๆก็พบว่าความเชื่อเรื่องร่างทรงของเกาหลีเนี่ยมันมีหลายจุดที่ค่อนข้างคล้ายกับของเรามากเช่นอาการก่อนที่จะสืบทอดร่างทรงตอนแรกเนี่ยมองเป็นภาคเหนือกับอีสานไว้แต่ฝั่งเหนือเขาจะมีมูดแอนโทนไปในทางความอ่อนช้อยซะมากกว่าก็เลยเลือกอีสานอีกสิ่งที่พี่โต้งบอกซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับคือประเทศไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประเทศศูนย์รวมความเชื่อแทบจะทุกอย่างเอาไว้เลยเอาแค่เซตติ้งภาคอีสานเราเห็นอะไรบ้างมีความเชื่อเรื่องผีการนับถือผีมองไปทางนั้นเจอวัดไทยมองไปอีกที่นึงเจอโบสถ์คริสต์อีกที่นึงมีวัดจีนคือความเชื่อมันผสมรวมกันแบบอยู่ด้วยกันได้มาช้านานมากซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เกิดการตั้งคำถามขึ้นว่าสิ่งที่เราเชื่ออยู่เนี่ยตกลงแล้วคืออะไรกันแน่ด้วยความต้องการความสมจริงหนังเลยเลือกที่จะใช้วิธีแบบ mockumentary คือสารคดีปลอมก็เป็นฟิกชันเป็นหนังนี่แหละแต่ใช้การนำเสนอที่ดูเหมือนสารคดีเหมือนไปถ่ายชีวิตของมนุษย์จริงๆมาให้เราดูซึ่งต่างประเทศเมื่อก่อนสมัยที่ mockumentary มันเพิ่งบูมใหม่ๆมันจะมีบางเรื่องที่เขาจงใจจะหลอกจะว่าจงใจหลอกก็ไม่ใช่หมายถึงจงใจปกปิดว่ามันเป็นการถ่ายทำมันไม่ใช่เรื่องจริงยกตัวอย่างอันนึงคือรายการ Ghost Watch เมื่อปี 1992 ของ BBC คือตอนนั้นช่องก็ออกอากาศสดเลยบอกว่าเป็นรายการสดถ่ายทำในบ้านที่มีผีสิงมีทีมงานเข้าไปอยู่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในนั้นคอยบันทึกเหตุการณ์เกิดเรื่องราวแปลกๆมากมายแล้วมันก็เหมือนจริงมากด้วยความที่ BBC บอกว่าเป็นรายการสดเนาะถ่ายทอดสดคนก็ดูแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยคือเรื่องจริงมีคนดูตอนออกอากาศประมาณ10 ล้านคนซึ่งความเป็นจริงแล้วมันคือ mockumentary มันไม่ใช่รายการสดเป็นการถ่ายทำเก็บเอาไว้แล้วก็เอามาออกอากาศแล้วก็เซตให้เหมือนเป็นรายการสดแต่เขาบอกเขาก็ไม่ได้โกหกเนาะว่ามันเป็นของจริงแค่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ของจริงคนส่วนมากก็กลัวกันเรียกได้ว่ากลายเป็นทรมาหนึ่งในใจเลยก็ว่าได้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ mockumentary ละกันที่ถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันกระทบหลายอย่างตอนนั้นมีเรื่องของเด็กผู้ชายคนหนึ่งฆ่าตัวตาย5 วันหลังจากการดูรายการนี้มันจะมีอีกเรื่องนึงคือ The Blair Witch Project จะเป็นแนว found footage ซึ่งตอนนั้นหนัง
เขาโปรโมทเลยว่าเนี่ยคือของจริงมีการทำเว็บไซต์ออกข่าวว่าตัวละครหายไปจริงๆอะไรแบบนั้นเลยแต่สมัยนี้คงยากแล้วคงไม่มีใครเชื่ออะไรง่ายๆแล้วก็กลับมาที่ร่างทรงของเราหนังเรื่องนี้เนี่ยเลือกนำเสนอแบบม็อกคิวเมนทารีนี่แหละตามติดชีวิตร่างทรงย่าบาหยันชื่อป้านิ่มจนนำพาไปสู่เรื่องราวแปลกๆของมิ้งหลานสาวด้วยความอยากให้มันดูสมจริงมากๆพี่โต้งก็เลยเลือกที่จะจิ้มนักแสดงที่เป็นแบบ no name เลยตอนนั้นคนรู้จักเฉพาะกลุ่มแล้วก็น้อยมากๆน้องยะดาที่เล่นเป็นมิงเนี่ยในหนังก็จะเห็นเนาะว่าสักกลางๆเรื่องมิงจะผอมมากๆซึ่งยะดาต้องลดน้ำหนักจริงๆลงไปประมาณ10โลและซีนที่ถ่ายต่อจากการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นซีนที่แบบแทบจะบูสนั่นทุกซีนจัดเต็มทุกซีนไหนจะพี่เอี้ยงที่เล่นเป็นป้านิ่มและคนอื่นๆอีกซึ่งตอนนี้ทั้ง5คนเนี่ยแทบจะกลายเป็นคุณหน้าคุณตากันไปหมดละอีกจุดเด่นหนึ่งคือเรื่องบรรยากาศที่มันดึงเราเข้าไปในเรื่องแล้วก็พาให้เราอินกับเรื่องได้ง่ายๆเลยเรามาดูโลเคชั่นแรกหมู่บ้านที่เกิดเรื่องเขาไปถ่ายกันที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยเป็นหมู่บ้านที่ล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ธรรมชาติความตั้งใจของพี่โต้งเนี่ยคืออยากได้หมู่บ้านที่ดูแปลกแยกตัวออกมาจากสังคมปกติที่เราใช้ชีวิตกันยังคงมีความเชื่อต่างๆมีวัฒนธรรมพื้นถิ่นอะไรเหล่านั้นให้เห็นอยู่อีกโลเคชั่นหนึ่งที่คนจำได้คือที่ตั้งของย่าบาหยันถ่ายทำที่วัดโพธิสัตว์อำเภอหนองหินจังหวัดเลยที่นี่เขาก็มีความเชื่อด้วยว่าเป็นเมืองบางบทและผมก็ชอบมากมันสวยมากทุกคนลองไปตามรอยกันได้ซีนที่ป้านิ่มไปนั่งทำพิธีใต้ต้นไม้เนี่ยอันนี้ก็เป็นป่าต้นจามจุรีแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกตอน ending scene อันนี้เป็นโรงงานล้างกลางป่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมเป็นซีนสำคัญไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยขนาดถึงต้องทุบทางเข้าเลยเพราะว่าต้องเอาน้องควายตัวเนี้ยเดินเข้าไปด้วยคือน้องตัวใหญ่มากเข้าไม่ได้อันรูปเคารพของย่าบาหยันในเรื่องอันนี้ทำขึ้นมาอย่างที่บอกไปตั้งอยู่ที่ถ้ำโพธิสัตว์มันดูจริงมากถึงขนาดถ่ายเสร็จพี่ๆเอ็กซ์ตร้าทุกคนยกมือไหว้ทั้งที่รู้ว่านี่คือกองถ่ายรูปปั้นนี้ทำขึ้นมาส่วนเพลงที่ร้องเนี่ยแต่งขึ้นมาโดยเฉพาะติดต่อให้คณะเซิร์งโบราณมาแต่งแล้วก็ร้องให้คือแค่ได้ยินก็ขนลุกและคลั่งมากและช่วงที่หนังฉายเท่าที่จำได้รู้สึกจะเป็นช่วงโควิดมั้งยังระบาดอยู่แต่หนังค่อนข้างทำเงินไม่ค่อนข้างทำเงินเลยแล้วความตั้งใจของพี่โต้งเนี่ยอย่างนึงคือต้องการให้มันเป็นที่ถกเถียงต้องการให้หนังถูกพูดถึงกันซึ่งจุดนี้หนังทำได้สำเร็จแบบมากๆไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่ปีคนดูจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ยังคงถูกพูดถึงมาณปัจจุบันมาที่สตอรี่ไลน์ของเราหนังจะเปิดมาโดยวิชวลแบบแลนด์สเคปเลยเป็นภาพมุมกว้างในป่าทิวทัศน์รอบหมู่บ้านจังหวัดหนึ่งทั้งภาคอีสานแล้วก็เป็นเสียง voice over ของป้านิ่มเล่าถึงเรื่องความเชื่อของคนแถวนี้เขาก็นับถือผีมานานละแต่ก่อนมีศาสนาอีกมั้งแต่ว่าความหมายคำว่าผีของคนอีสานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่พวกเรารู้จักกันที่นี่จะเชื่อว่าสิ่งเหนือธรรมชาติทุกอย่างก็จะเรียกว่าผีหมดเลยจะไม่ใช่แค่วิญญาณคนตายอย่างเดียวเนาะเราจะเชื่อว่ามีผีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านในป่าในเขาในต้นไม้ตามไร่ตามนามีผีอยู่หมดทุกอย่างเลยเมื่อปี 2561 เนี่ยทีมงานสารคดีเรื่องสายเลือดร่างทรงได้เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อศึกษาการใช้ชีวิตของร่างทรงแล้วก็ตัดสินใจติดตามชีวิตของป้านิ่มก็เล่าต่อว่าผีของคนอีสานเนี่ยมีหลายอย่างเช่นผีฟ้าผีแถนผีเสื้อผีบ้านผีเมืองก็จะมีผีฝ่ายดีกับผีฝ่ายร้ายแกก็บอกแกเป็นร่างทรงของย่าบาหยันซึ่งย่าบาหยันเนี่ยจะมีรูปปั้นอยู่เป็นรูปเคารพอยู่บนเขาจะขึ้นไปไหว้ไปทำพิธีทีนึงชาวบ้านก็ต้องเดินกันขึ้นไปผ่านป่าผ่านเขาผ่านถ้ำดูลึกลับแล้วก็ขลังมากป้านิ่มก็บอกต่อว่าย่าบาหยันเนี่ยเป็นผีบรรพบุรุษเป็นผีฝ่ายดีที่คอยปกป้องดูแลรักษาหมู่บ้านนี้มานานจริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าท่านเป็นใครมาจากไหนแต่เขาก็นับถือกันมานานแล้วล่ะและทีมงานก็ถามต่อว่าป้ารักษาได้ทุกโรคไหมแกก็บอกป้าเนี่ยจะรักษาได้เฉพาะโรคที่เกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างโดนของโดนผีไล่ผีนาทำมาจะรักษาได้แต่ถ้าเป็นโรคปกติก็ไปหาหมอเถอะจากนั้นหนังก็ทำให้เราได้เห็นถึงพิธีอะไรบางอย่างคล้ายการบวงสรวงบูชาย่าบาหยันมีการร้องรำทำเพลงมีบายสีจัดประรำพิธีชาวบ้านมากันเต็มไปหมดเป็นอีกซีนที่ดูจริงมากผมชอบมากมันสวยมากป้านิ่มเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้อยากเป็นร่างทรงแกก็บอกว่าพอไม่รับมันก็ป่วยทรมานเนี่ยถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเลยโชว์แผลที่ข้อมือให้ดูแต่สุดท้ายก็ไม่ตายนะก็เลยรับท่านเข้ามาป้านิ่มแกก็ดูเป็นร่างทรงที่ปกติใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านปกติอยู่บ้านเลี้ยงเป็ดเย็บผ้าถ้ามีคนมาให้ช่วยแกก็ช่วยไปตามพิธีกรรมการเป็นร่างทรงของแกจนวันหนึ่งป้านิ่มเนี่ยต้องไปงานศพเป็นงานศพพี่วิโรจน์ทีมงานก็ตามติดไปด้วยพี่วิโรจน์เป็นสามีของน้อยคือพี่สาวของป้านิ่มพี่วิโรจน์เนี่ยเสียเพราะมะเร็ง
เพิ่งตรวจเจอเมื่อปีที่แล้วเองในเรื่องตัวละครก็จะมีป้านิ่มเนาะมีป้าน้อยพี่สาวมีมิ้งลูกป้าน้อยเป็นหลานป้านิ่มแล้วก็จะมีมานิดพี่ชายคนโตสุดแล้วก็จะมีภรรยาของมานิดชื่อแป้งแล้วก็มีลูกชื่อป้องกำลังเด็กน้อยเลยคือตระกูลพ่อฝั่งมิงเนี่ยหรือสามีของป้าน้อยชื่อตระกูลยะสันเทียป้านิ่มก็บอกผู้ชายในตระกูลนี้ตายไม่ดีสักคนปู่ของไอวิโรจน์ก็โดนคนงานรุมปาหินจนตายต่อมาพ่อก็ทำโรงงานเจ๊งก็เลยเผาเอาเงินประกันพอโดนจับได้ก็เลยชิงฆ่าตัวตายก่อนไอแม็กลูกชายคนโตก็มอเตอร์ไซค์คว่ำตายหลายปีละแต่ว่าง่ายๆคือเป็นการตายที่ดวงจิตมันทุกข์ทรมานอะหาความสงบไม่ได้พอมางานศพปุ๊บก็ผ่านไปปกติแล้วเราก็จะได้รู้นะครับว่ามิงเนี่ยเป็นคนพบศพพ่อคนแรกป้าก็ถามว่าโอเคไหมลูกมิงก็บอกโอเคค่ะไม่เป็นไรจนคืนนั้นตามวิถีชาวบ้านเนาะมีการกินเหล้าตั้งวงลงทุนกันอยู่ๆมิงเนี่ยลุกขึ้นโวยวายใส่วงลงทุนข้างๆที่มีแต่ลุงนั่งอยู่ลุงพูดเหี้ยอะไรมึงพูดอะไรมึงพูดมาดิมึงจะเล่นก็เล่นไปเลยมึงจะมาด่ากูทำไมฮะลุงก็งงอะไรใครด่ากูยังไม่ได้พูดอะไรเลยคนอื่นก็งงกันมิงก็บอกมันด่าหนูเหมือนกะหรี่แล้วก็โวยวายสติแตกป้านิ่มป้าน้อยก็ไปห้ามคืนนั้นป้านิ่มมิงแล้วก็ป้าน้อยก็นอนกันที่ศาลานั่นแหละป้านิ่มกำลังจะเดินมาเข้ามุงละซึ่งไปส่งมานิดกับแป้งที่รถแล้วก็หันมาเห็นหลานนั่งอยู่มิงเนี่ยกำลังมองไปที่ยายคนหนึ่งที่ดวงตาขาวโพลนเลยยืนนิ่งๆเย็นๆและแกก็ค่อยๆหันหลังเดินไปใช้ไม้เท้าเราก็แอสซูมได้ว่าแกน่าจะตาบอดและมิงก็ล้มตัวลงนอนปกติเช้าวันต่อมามีเจ้าหน้าที่มาเก็บศพคนมุงดูกันเต็มเลยแล้วคนแถวนั้นก็บอกว่ายายตาบอดแกตายบ้านเขาอยู่หลังวัดเนี่ยก็คือยายคนเมื่อคืนที่เห็นนั่นแหละป้านิ่มหันไปเห็นหลานก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติเดินตามไปดูมิงก็ยืนทำท่าแปลกๆหันหน้าเข้ามุมผนังพอเผาศพเสร็จป้านิ่มก็ตัดสินใจไปหาน้อยที่บ้านเพื่อที่จะไปคุยกับมิงก็เดินเข้ามาเลยคนห้องหลานป้าน้อยก็งงมึงมาลื้ออะไรเนี่ยถามอย่างก็บ่ปากหาอย่างกูสิหาสร้อยจนป้านิ่มไปเจอเข้ากับบางสิ่งในตู้เสื้อผ้ามันคือว่านพัตตบะที่เชื่อกันว่ามีไว้เพื่อป้องกันผีและสิ่งชั่วร้ายจังหวะนั้นมิงเข้ามาพอดีป้าก็เลยถามว่ามิงเริ่มฝันเห็นอะไรไหมมีหูแว่วไหมเธอก็ปฏิเสธลูกเดียวไม่มีไม่มีออกไปเลยแล้วก็ปิดประตูใส่นิ่มกับน้อยมาคุยกันนอกห้องเจ้าต้องบอกคอยเด้ถ้ามันมีอะไรแปลกๆเนี่ยป้าน้อยก็ทำท่าคิดแล้วก็ยืนยันว่าน่ะลูกกูจัดการเองได้ทีนี้ฝั่งทีมงานกลับไปดูสิ่งที่บันทึกเอาไว้ก็พบอาการแปลกๆของมิงเยอะแยะไปหมดก็เลยถามป้านิ่มว่าแบบนี้ย่าบาหยันกำลังจะย้ายเข้ามาในร่างมิงหรือเปล่าครับทั้งหมดก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บภาพทุกอย่างบันทึกการเปลี่ยนผ่านการสืบทอดร่างทรงนี้เอาไว้วันต่อมาก็ไปตามถ่ายมิงเนี่ยทำงานอยู่ที่ศูนย์จัดหางานในอำเภอเธอก็บอกมีความสุขดีนะพี่ได้ช่วยคนอื่นมีงานทำยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็บอกว่าเธอไม่เชื่อว่าร่างทรงมีจริงทีมงานก็ไปสัมภาษณ์ป้าน้อยที่กำลังขายของอยู่ชื่อร้านคือเนื้อสวรรค์แกขายเนื้อสุนัขป้าน้อยเนี่ยไปรับช่วงต่อมาจากแม่ของพี่วิโรจน์สามีที่เพิ่งตายไปแกก็บอกคนแถวนี้ก็กินมาตั้งนานแล้วนะป้าว่ามันก็ไม่แปลกหรอกคนที่เขาเลี้ยงปลาเงินปลาทองปลาคาร์ฟเขาก็ยังกินปลากันไม่ใช่หรอทีนี้ทีมงานก็เปลี่ยนเรื่องถามเรื่องย่าบาหยันตอนที่ย่ามาเข้าร่างป้าน้อยเนี่ยจำได้ไหมครับว่ารู้สึกยังไงแกก็เล่าว่าน่าจะอายุ20กว่ามั้งคนแถวเนี้ยเขาเรียกว่าไข้มีองค์ตอนนั้นเนี่ยป้าปวดหัวมากเป็นเมนทุกวันติดต่อกัน5เดือนเต็มๆน้าที่เป็นร่างทรงย่าบาหยันอยู่ตอนนั้นก็มาบอกให้ป้ารับขันซะแต่ป้าน้อยก็บอกแกไม่อยากเป็นก็เลยไปเข้าศาสนาคริสต์ไปขอพระเจ้าจากนั้นอาการก็ย้ายไปเข้าป้านิ่มน้องสาวแทนแกก็บอกรู้สึกผิดเหมือนกันนะที่ไอ้นิ่มมันต้องมาเป็นร่างทรงแทนป้าและทีมงานก็ถามต่อถ้าตอนนี้ย่าจะย้ายมาเข้าร่างมิงล่ะป้าจะทำยังไงครับทีนี้แกอารมณ์เสียเลยถ้าจะมาสัมภาษณ์และถามโง่ๆแบบนี้นะเศร้าถามแล้วก็เศร้าทายก็เป็นซีนที่บอกเราไกลๆว่าป้าน้อยเนี่ยไม่อยากให้ลูกต้องไปพัวพันเกี่ยวพันวนเวียนเกี่ยวกับร่างทรงเหมือนน้าแล้วก็ป้านิ่มที่กำลังเป็นอยู่พอมาสัมภาษณ์ลิซ่าเพื่อนมิงเธอก็บอกหลังๆเนี่ยจะว่าแปลกมันก็แปลกนะพี่เหมือนมัน acting อะไรของมันไม่รู้อ่ะเหมือนคนละคนกันเลยอ่ะแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดคลิปให้ดูเป็นตอนที่ไปเล่นบ้านลมกันคือแบบมีแต่เด็กอะแต่มิงลงไปกระโดดแล้วในบ้านลมเล่นสนุกสนานดูเป็นเด็กน้อยไปเลยแล้วก็ไปผลักเด็กที่เล่นอยู่ตรงนั้นแกล้งเด็กจะร้องไห้แล้วก็หันมายิ้มสนุกวันนั้นมิงกับลิซ่าเนี่ยไปเที่ยวผับทีมงานก็ตามไปถ่ายพอขากลับมิงก็ออกมาแล้วก็เดินขึ้นไปนอนในสำนักงานที่ตัวเองทำงานอยู่จนเช้ามาชาวบ้านมารอแล้วเจ้าหน้าที่มาไขประตูเอ้ามิงมันนอนอะไรตรงนี้มิงก็งัวเงียตื่นขึ้นมาพอลุกขึ้นเท่านั้นแหละปรากฏว่ามีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดน่าจะเป็นประจำเดือนคืออาการเหมือนกับที่ป้าน้อยเล่าเด๊ะพอกลับมาที่บ้านเราก็จะรู้นะครับว่าเธอดูไม่ปกติเท่าไหร่ไม่ว่าจะทางกายหรือพฤติกรรมป้าน้อยเนี่ยเห็นแบบนั้นก็เอะใจทันทีไปคุยกับมณิษฐ์พี่ชาย
ก็บอกว่าอาการมันเหมือนกับตอนที่เป็นตอนนั้นเลยที่ย่ากำลังจะเข้าร่างเนี่ยมานิดก็บอกมึงก็ให้อีนิ่มมันทำพิธีรับขันให้มันเลยแต่ป้าน้อยก็ยืนการนะครับว่าไม่อยากให้ลูกเป็นร่างทรงวันต่อมามิ้งก็ไปทำงานปกติแต่สภาพคือไม่ไหวละกุมท้องปวดคงปวดแล้วก็ทรมานมากจนนั่งรถกลับในรถ2 แถวนะมีคนอื่นนั่งอยู่ด้วยแต่อยู่ๆมิ้งก็มองหน้าป้าฝั่งตรงข้ามแล้วก็ถามว่าเป็นเหี้ยอะไรป้าก็งงบอกใจเย็นๆนะลูกแต่มิ้งเนี่ยพุ่งไปตบป้าเลยเป็นเหี้ยอะไรแกเท่านั้นแหละทุกคนโวยวายรถจอดพากันดึงมิ้งลงมาจากรถลงมาก็ไปนั่งกินเหล้าไปพูดคนเดียวร้องไห้คือทางกายนะไม่ปกติทางใจก็ดูไม่ปกติเช่นกันทีมงานตัดสินใจเอาให้ป้านิ่มดูสิ่งที่ถ่ายมิ้งมาได้ทั้งหมดวันต่อมาป้านิ่มเลยมาหาที่บ้านทำทีเป็นว่าสร้อยข้อมือมันหายน่าจะอยู่บนห้องไอ้น้อยนะมานิดก็บอกน้อยขึ้นไปดูให้มันหน่อยสิป้าน้อยก็ขึ้นไปป้านิ่มกับมานิดก็ไปหามิ้งถามว่าเป็นยังไงบ้างลูกช่วงเนี้ยมิ้งได้ยินเสียงใครมาเรียกบ้างหรือเปล่าและเผลอมีไปตอบรับบ้างไหมจังหวะถามว่ามีไปตอบรับบ้างไหมเนี่ยมิ้งช้อนตาขึ้นมองทันทีขมวดคิ้วคือถ้าอ่านจากภาษากายก็รู้ได้แหละว่าได้ตอบรับเสียงเรียกนั้นไปแล้วซึ่งซีนก่อนหน้านั้นที่นั่งกินเหล้าอ่ะมันมีช็อตหนึ่งที่นั่งอยู่แล้วมิ้งก็บอกว่าฮะเหมือนขานรับเสียงเรียกทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรเลยจังหวะนั้นน้อยลงมาพอดีป้านิ่มก็เลยกลับมิ้งก็ร้องไห้กอดแม่บอกว่าแม่หนูไม่อยากเป็นร่างทรงป้าน้อยเนี่ยพามิ้งไปหาหมอเพราะว่ามีอาการปวดมิ้งก็บอกว่ามีปวดหัวปวดตัวปวดหลังปวดท้องแล้วก็ปวดตรงนั้นเหมือนปวดเหมือนมันจะฉีกออกจากกันเลยหมอยังหาสาเหตุไม่ได้แล้วเธอก็เล่าเรื่องความฝันที่แปลกประหลาดให้ฟังเธอชอบฝันเดิมๆซ้ำๆฝันเห็นผู้ชายตัวใหญ่ๆนุ่งผ้าเตี่ยวก็เสื้อกั๊กสีแดงลงยันอะไรทักอย่างเต็มตัวไปหมดในฝันเขาถือดาบยาวๆกระทืบเท้าแล้วก็เลียเลือดที่เปื้อนดาบมีหัวคนขาดเลือดนองเต็มพื้นไปหมดเลยในฝันเหมือนหัวนั้นมันพยายามจะพูดอะไรกับหนูสักอย่างแต่ก็ฟังไม่ออกเพราะมันไม่มีเสียงอะไรออกมาหลังจากนี้มิ้งก็เริ่มปวดท้องหนักขึ้นเรื่อยๆทำงานอยู่ก็ต้องวิ่งไปห้องน้ำคือแบบกรีดร้องออกมาเลยคนมองกันทั้งสำนักงานจนวันนั้นอีกมรสุมหนึ่งก็เข้ามาคือหัวหน้าเนี่ยมาไล่เธอออกช่วงนั้นก็มีงานที่โบสถ์คริสต์พอดีและมิ้งต้องแต่งตัวเป็นนางฟ้าอยู่บนขบวนแห่เธอก็แสดงอาการแปลกๆอยู่บนขบวนนั่นแหละดูแบบเลื่อนลอยไม่รู้เรื่องรู้ราวแม่เรียกก็ไม่หันปาของใส่คนอื่นมั่งจนวันต่อมาตื่นเช้าไปขึ้นรถแล้วก็บอกพี่ทีมงานว่าหนูจะไปทำงานทั้งที่โดนไล่ออกมาแล้วไงทีมงานก็จะห้ามอะไรก็ห้ามไม่ได้มิ้งก็เข้าไปนั่งแล้วก็โดนหัวหน้าไล่ออกมาอีกทีหนึ่งทีมงานก็เลยไปสัมภาษณ์หัวหน้าแล้วหัวหน้านี่ก็บอกไปดูกล้องวงจรปิดมันจับภาพที่มิ้งพาผู้ชายเข้ามามีอะไรกันในออฟฟิศได้คือยังต่ำ3 คนเนี่ยก็เลยไล่ออกมิ้งตอนนี้สภาพไม่เป็นตัวเองสุดๆไหนจะอาการประหลาดที่กระทบไปถึงชีวิตประจำวันกระทบไปถึงสภาพจิตใจไหนจะข้อกำหนดที่บ่งบอกว่าเธอต้องเป็นร่างทรงบางทีก็ไม่เป็นตัวเองจำเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้จนซีนนี้ที่นั่งนิ่งๆและหันมองกล้องด้วยสายตาที่บอกถึงแมสเสจบางอย่างซึ่งหลังจากนั้นเธอตัดสินใจฆ่าตัวตายป้าน้อยเข้ามาเจอพอดีในห้องน้ำก็เลยรีบพากันส่งโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยไว้ทันป้านิ่มก็เข้ามาหาเลยคือด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยป้าน้อยไม่อยากเห็นลูกตัวเองต้องทรมานก็เลยบอกป้านิ่มว่าให้ช่วยจัดพิธีรับขันย่าบาหยันให้มิ้งหน่อยเรื่องมันจะได้จบแต่ป้านิ่มกลับบอกว่าเธอจัดพิธีให้ไม่ได้เพราะสิ่งที่อยู่ในตัวมิ้งตอนนี้มันไม่ใช่ย่าบาหยันคืนนั้นป้านิ่มก็ไปที่บ้านและให้พี่มานิดเนี่ยช่วยเปิดประตูห้องนึงที่ถูกปิดตายเอาไว้ซึ่งก็เป็นห้องของแม็กลูกชายคนโตอีกคนของป้าน้อยและนิ่มก็ถามว่าตกลงไอ้แม็กเนี่ยตายยังไงมึงรู้ใช่ไหมวิญญาณที่ฆ่าตัวตายมันจะกลายเป็นอะไรได้มั่งมานิดได้ยินอย่างนั้นก็ยอมบอกคือแม็กเนี่ยไปผูกคอตายในป่าใต้ต้นจามจุลีป้านิ่มก็ไปทำพิธีเลยถามว่าเป็นฝีมือมึงใช่ไหมแม็กกูรู้ว่ามึงรักมันแต่มึงจะเอามันไปไม่ได้นะแม็กโอ้ตอนนี้ลมแรงแบบพัดกระหน่ำมากบรรยากาศมาคุพอมิ้งออกจากโรงพยาบาลเธอยังดูเป็นปกติอยู่หมายถึงลักษณะภายนอกยังดูเป็นมนุษย์อยู่การนั่งการเดินการนอนการกระทำยังเบสิกแต่พฤติกรรมเชิงอารมณ์ในติดลบมากไม่พูดอะไรเลยสักคำดูเลื่อนลอยสติไม่อยู่กับตัวนอนอย่างเดียวถ้าพูดกันตามความเชื่อก็เหมือนกับจิตวิญญาณเหลืออยู่ครึ่งเดียวควบคุมอะไรไม่ได้ฝั่งป้าน้อยเนี่ยคิดว่ายังไงก็ต้องรับขันย่าบาหยันให้ได้ลูกจะได้หายเธอคิดแค่นั้นก็เลยพามิ้งไปหาหมอผีร่างทรงอีกคนหนึ่งซีนนี้ที่นั่งรถไปหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตแต่เงาในกระจกของมิ้งเนี่ยยิ้มแฉ่งมากพอมาถึงที่ตำหนักก็ทำพิธีรับขันคือมานิดเนี่ยเห็นด้วยกับป้านิ่มที่ในร่างมันไม่ใช่ย่าบาหยันก็เลยแอบบอกป้านิ่มแต่นั้นก็ไม่ทันแล้วบนตำหนักมิ้งได้โอบรับสัญญาผูกมัดเหล่านั้นไปเรียบร้อยทันทีที่ฝ่ามือสัมผัสกับบายสีป้านิ่มก็มาปัดทิ้งแต่มิ้งเนี่ยถูกควบคุมไปแล้วแบบ100%
จัดการคว้ากล้องของทีมงานเอามาทุบหน้าป้าน้อยแล้วก็วิ่งหนีลงตำหนักไปป้านิ่มวิ่งตามแต่ปรากฏว่าไม่ทันออกมาคือไม่เจอแล้วหายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอยทั่วทั้งหมู่บ้านก็พากันตามหาตำรวจพากันสืบแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เจอฝั่งป้าน้อยเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากจนหายออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ยังหาไม่เจอซึ่งทางเดียวที่จะหามิงเจอได้ป้านิ่มบอกว่าต้องทำพิธีแต่ก่อนอื่นป้าน้อยต้องไปเปิดใจรับย่าบาหยันก่อนทั้งคู่ก็พากันไปที่รูปเคารพบนเขาทำการขอขมาลาโทษและ3พี่น้องป้านิ่มป้าน้อยมานิดเนี่ยก็ไปเจอว่ามิงเก็บของอะไรมาซ่อนไว้เต็มห้องเลยมีทั้งขยะถุงพลาสติกเก่าๆของเก่าตุ๊กตาในศาลรองเท้าเด็กน้อยผ้าอนามัยใช้แล้วเอามาเก็บไว้เต็มไปหมดป้านิ่มก็เอาของทั้งหมดเนี่ยมาทำพิธีแกะรอยหาตัวของมิงใต้ต้นจามจุรีที่แม็กฆ่าตัวตายเพราะตอนนี้ป้านิ่มยังคิดว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะแม็กก็ทำพิธีไปเอาไข่ไปวนๆของแล้วก็มาตอกคือทำอยู่ไม่รู้ผ่านไปกี่วันกี่คืนส่วนมิงเนี่ยหายไปเป็นเดือนละตำรวจก็ไม่เจอเบาะแสอะไรป้านิ่มทำพิธีไปเรื่อยๆปรากฏว่ามีวันหนึ่งตอกไข่ออกมาแล้วมันเป็นสีดำป้านิ่มรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม็กเลยและป้าก็ขับรถไปที่นึงเป็นโรงงานล้างกลางป่าที่มีป้ายหักๆหล่นอยู่ที่พื้นเขียนว่าโรงงานปั่นได้ยะสันเทียนั่นหมายความว่านี่คือโรงงานของครอบครัวฝั่งพ่อของมิงคือตระกูลยะสันเทียนั่นเองในนั้นมีกองขยะเต็มไปหมดมีซากสัตว์ตายมีสารเก่าๆตุ๊กตาเก่าๆมีบายสีเก่าๆซึ่งมิงเนี่ยก็นอนสลบสลายอยู่ในนั้นอยู่ที่ชั้น5ก็พากันออกมาไปโรงพยาบาลเธอมีอาการขาดน้ำขาดสารอาหารมีรอยช้ำนิดหน่อยตามตัวแต่ก็ไม่ได้แย่มากหมอบอกว่าเดี๋ยวอาการดีขึ้นเนี่ยเราจะประเมินกันอีกทีนึงป้านิ่มก็บอกเดี๋ยวป้าจะขึ้นเขาไปอ้อนวอนย่าอีกสักทีแต่พอขึ้นไปแล้วภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำให้ป้านิ่มต้องกรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจคือหัวรูปปั้นย่าบาหยันเนี่ยถูกอะไรบางอย่างหรือใครบางคนทำลายจนมันหลุดออกมากองอยู่กับพื้นซีนนี้เป็นเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรดับหวังคนดูไปเลยอารมณ์แบบยาบาหยันที่อยู่มานานเนี่ยก็ช่วยไม่ได้ฝั่งมิงพอได้สติก็คือไม่เป็นคนเดิมแล้วไม่เป็นมนุษย์อีกแล้วล่องลอยป้อนอะไรก็ไม่กินแต่พอป้านิ่มเข้ามาในห้องเธอก็มีปฏิกิริยาทันทีลงมาขู่ที่พื้นนิ่มก็ถามมึงเป็นใครสิ่งที่อยู่ในร่างมิงหัวเราะแล้วก็บอกว่ากูคือย่าบาหยันไงเหมือนเป็นการบอกในๆว่ากูนี่แหละเป็นคนทำหัวมันหลุดนิ่มก็เลยถามอีกมึงเป็นใครมึงก็ลองทายดูสิว่ากูคือใครแล้วก็ยิ้มเยาะเย้ยและจากนั้นมิงก็เริ่มอาละวาดป้านิ่มเนี่ยจัดการทำพิธีเอาสายสิญจน์มาพันหัวแล้วก็เอานิ้วจุ่มแก้วต้องบทสวดอะไรสักอย่างและจากนั้นก็มีของเหลวสีดำไหลออกมาจากนิ้วและแก้วก็แตกมิงเนี่ยอ้วกออกมาเป็นน้ำสีดำๆป้านิ่มก็บอกเราต้องหาคนช่วยทำคนเดียวไม่ได้แล้วซึ่งจุดนี้หนังก็จะบอกข้อมูลเรานะครับว่าป้าน้อยพี่สาวป้านิ่มเนี่ยตอนที่มีอาการของร่างทรงจะเข้าป้าน้อยได้ทำทุกวิถีทางเอาเสื้อตัวเองให้ป้านิ่มใส่เอายันไปใส่ในรองเท้าป้านิ่มคือทำทุกอย่างเพื่อที่ตัวเองจะไม่ได้เป็นร่างทรงและเพื่อให้น้องสาวเป็นแทนแต่ป้านิ่มก็ไม่ได้ติดใจถือโทษโกรธอะไรเพราะมันผ่านมาหลายปีแล้วทีนี้คนที่จะมาช่วยป้านิ่มได้คือร่างทรงคนหนึ่งที่ชื่อสันติที่ดูจะมีของจริงรู้จริงสันติจับหัวก็รู้เลยมึงไปรับขันมั่วซั่วมาหรือเปล่าเนี่ยสภาพอีมิงตอนเนี้ยมันเหมือนกับรถที่เสียบกุญแจคาไว้ใครมันจะขับไปไหนก็ได้ป้าน้อยก็ถามว่าผีที่สิงเนี่ยมันเป็นใครสันติก็บอกมันไม่ได้มีตัวเดียวแล้วมันเป็นใครเนี่ยกูก็ไม่รู้จะให้กูนับก็นับไม่ถูกกูรู้แต่ว่ามันรวมตัวกันและไอ้ความอาฆาตพยาบาทนี้เนี่ยมันก็ได้ดึงดูดเอาผีเร่ร่อนผีใต้โหงพูดพลายที่เป็นสัตว์เดรัจฉานมีทั้งวิญญาณงูหมาตะขาบแมงมุมแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าทั้งหมดเนี่ยได้รวมตัวกันจนกลายเป็นปีศาจที่มีพลังแกร่งกล้ามากๆคือรวมมิกเซอร์ทุกอย่างป้าน้อยก็ถามว่าแล้วทำไมมันต้องเป็นไอ้มิงด้วยสันติก็บอกมึงรู้เรื่องบรรพบุรุษของตระกูลผัวมึงหรือเปล่าโคตรเง่าบักโลดเนี่ยฆ่าตัดคอคนนับร้อยนับพันและจิตสุดท้ายของคนที่ตายก็ได้สาปแช่งตระกูลนี้ไว้ลูกหลานมันก็ทำบาปทำกรรมไม่สิ้นสุดคือจากที่ฟังมาทั้งหมดปู่ของวิโรธที่โดนคนงานรุมปาหินจนตายคงไปทำอะไรไว้จนคนงานรวมตัวกันไม่พอใจก่อเหตุไหนจะพ่ออีกที่ช่อฉนเผาโรงงานเอาประกันการฆ่าตัวตายแม็กก็ฆ่าตัวตายซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรารู้จักกันว่ากรรมสันติก็บอกว่าไอ้วิโรธเนี่ยมันก็มาแต่งงานกับมึงคนที่ปฏิเสธย่าบาหยันและตั้งแต่ตอนนั้นทุกอย่างก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าคนที่ต้องรับกรรมเนี่ยคืออีมิงถ้าเราฟังดูนะครับการรับย่าเป็นร่างของน้อยก็อาจจะมองได้ว่าถ้าป้าน้อยเป็นร่างทรงตั้งแต่แรกมันอาจจะพอช่วยเหลืออะไรมิงได้บ้างเรื่องมันอาจจะไม่ได้เลยเถิดจนสถานการณ์มันหนักขนาดนี้ที่ตอนนี้ทุกอย่างมันเลวร้ายลงแต่ก็ยังพอมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทั้งหมดตัดสินใจที่จะทำพิธีกันที่โรงงานล้างของตระกูลยะสันเทียที่ชั้น5ซึ่งก็ต้องใช้เวลาเตรียมการหลายวันอยู่
ป้าน้อยด้วยความเป็นแม่เนาะแล้วก็ความสงสัยซึ่งทุกคนน่าจะสงสัยเหมือนกันไอ้ทุกอย่างที่มันถูกกำหนดมาแล้วเนี่ยใครมันกำหนดวะพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าหรือเทพเทวดาองค์ไหนวะคนรุ่นเก่าทำเวรทำกรรมมาแล้วทำไมถึงมาลงที่อีมิงไม่มาลงที่กูนี่ป้านิ่มก็บอกว่าเดี๋ยวทำพิธีเสร็จแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นย่าบาหยันจะช่วยเราน้อยก็บอกต่อว่าตอนกูป่วยตอนนั้นน่ะคนอื่นก็บอกย่าจะมาเข้ากูไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยมันก็แค่ป่วยเฉยๆกูถามมึงจริงๆนะนิ่มย่าบาหยันนะมีจริงไหมมึงเคยเห็นจริงๆไหมป้านิ่มก็บอกไม่เคยเห็นแต่กูรู้สึกได้มึงต้องเชื่อย่านะและย่าจะช่วยเราตรงจุดนี้หนังก็ได้สั่นคลอนความเชื่อเรื่องย่าบาหยันอีกรอบหนึ่งสรุปแล้วมีจริงไหมวะคนดูอย่างเราก็จะแบบจะรอดไหมเนี่ยคือไอ้พิธีเนี้ยมันต้องเตรียมการหลายวันกว่าจะทำพิธีได้แล้วมิงก็ผอมลงเรื่อยๆกินอะไรก็ไม่กินล่องลอยป้าน้อยก็ดูแลกันไปแกก็บอกตื่นมาทุกเช้าบ้านก็เละไปหมดก็คงเป็นไอ้มิงแหละมันทำทุกคืนอ่ะไม่รู้มันทำอะไรทีมงานเลยตัดสินใจซ่อนกล้องเอาไว้ก็เป็นภาพอย่างที่เราได้เห็นมิงออกมาตอนกลางคืนรื้อข้าวของแล้วก็เดินย่องบ้างเดินสี่ขาบ้างไปคุยของกินในตู้เย็นบ้างไปฉี่บนโต๊ะกินข้าวรวมไปถึงซีนนี้ที่หลอนมากป้าน้อยเดินขึ้นบันไดไปแล้วมิงก็โผล่หน้าออกมาข้างใต้แรกๆแค่รื้อของคุยของใช่ไหมพักๆเริ่มถึงเนื้อถึงตัวเข้ามาในห้องนอนมานิดเอานิ้วชี้ไปที่ท้องของแป้งแล้วจู่ๆแป้งก็ปวดท้องร้องขึ้นมามีวันหนึ่งตอนตี 3มานิดลงมากินน้ำตอนดึกก็ไปเจอหม้ออะไรไม่รู้ตั้งไว้กลางบ้านปรากฏว่าพอเปิดดูในนั้นคือลักกี้หมาที่เลี้ยงเอาไว้แต่กลายเป็นศพไปแล้วก็เลยวิ่งไปหาทีมงานพอย้อนดูภาพก่อนหน้านี้ช่วงประมาณตี 1เนี่ยมิงออกมาจากห้องจับลักกี้ยัดใส่หม้อต้มแล้วก็เอามานั่งกินพอกินเสร็จก็เดินขึ้นไปบนห้องมานิดไปอุ้มน้องป้องขึ้นมาจากเปลเห็นอย่างนั้นมานิดก็วิ่งไปเลยขึ้นไปแล้วก็ไม่เจอลูกจริงๆพากันวิ่งตามหาในป่าจนไปเจอเด็กป้องเนี่ยนอนอยู่ในพงหญ้ายังดีที่ไม่เป็นอะไรจังหวะนั้นก็ตามหามิงต่อปรากฏว่าไปเจอยืนยิ้มอยู่แบบนี้และนางก็พุ่งเข้ามาพร้อมมีดดีที่มานิดเอามือรับไว้ทันพอ1 วันก่อนเรื่องทำพิธีเนี่ยปรากฏว่าป้านิ่มติดต่อไม่ได้ป้าน้อยพยายามโทรหาแล้วก็ไม่รับไปเคาะประตูบ้านก็เงียบไม่มีใครเปิดจนพังเข้าไปก็ไปเจอว่าป้านิ่มได้เสียชีวิตลงไปแล้วจากอาการที่ชาวบ้านเรียกกันว่าไหลตายตอนแรกก็ย่าบายันหัวขาดดอก2ก็ป้านิ่มร่างทรงย่าตายดูเหมือนตอนนี้ความหวังแทบจะริบหรี่ลงทุกทีจนวันทำพิธีรอบโรงงานก็ล้อมสายสิญจน์เต็มไปหมดก็มีทั้งบายสีประลัมพิธีนอกโรงงานส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นประลัมพิธีมีการทำอาณาเขตต่างๆมียันมีนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดทำที่ชั้น 5แผนก็คือเรียกวิญญาณพวกนั้นให้มาเข้าร่างมิงแล้วก็เอาพวกมันยัดใส่หม้ออาคมจากนั้นก็เอาหม้อไปที่ข้างล่างไปฝังไปทำพิธีสะกดวิญญาณก็เป็นอันจบเรื่องพอเริ่มทำพิธีก็สวดกันไปตีกลองมิงในยืนตรงกลางวงเอาเลือดควายมาสาดเครื่องเส้นเรียกให้ผีมาลมก็กันโชคมาเลยและหนังก็ตัดไปที่บ้านในห้องมิงมียันแปะเต็มหน้าห้องและมิงก็กรีดร้องออกมาที่บ้านเนี่ยมีคนของสันติ1 คนมีทีมงานสารคดี1 คนแล้วก็แป้งที่นั่งเฝ้าอยู่แล้วก็มีเด็กป้องที่นอนอยู่ในเปลจังหวะนี้คนดูรู้ได้เลยว่าชิบหายแน่นอนซึ่งคนที่อยู่ในพิธีนั้นคือป้าน้อยที่ถูกทำให้คิดว่าเป็นมิงคือการเอาชุดของมิงมาใส่แล้วก็เอายันใส่รองเท้าใส่มาดูเหมือนตอนนี้พวกผีหาซาตานเนี่ยก็จะเข้าป้าละเพราะว่าเลือดออกจากปากแล้วก็ทวารออกจากทางช่องคลอดอาการเหมือนกับตอนที่เป็นย่าบาหยันเลยสันติก็ใช้มีดอาคมจนป้าน้อยเนี่ยอ้วกลงใส่หม้อแล้วก็สลบไปจากนั้นก็จัดการปิดหม้อสวดต่อแต่แน่นอนถ้ามันจบตรงนี้ก็จะง่ายเกินที่บ้านมิงเรียนเสียงเป็นเสียงป้องเสียงเด็กร้องจนแป้งเนี่ยคุมสติไม่อยู่วิ่งไปเปิดทั้งที่คนห้ามกันแล้วนะเท่านั้นแหละฝั่งพิธีสันติกำลังนั่งสวดอยู่ก็หยุดหยิบหม้อมาลุกเดินไปที่ระเบียงแล้วก็หัวเราะแล้วก็หงายหลังร่วงลงไปเลยจากชั้น 5ส่วนที่บ้านแป้งเปิดไปปุ๊บมิงก็พุ่งเข้ามาแทงตายคนของสันติอีกคนนึงก็ไม่รอดป้องเด็กน้อยก็โดนมิงแทะไปเรียบร้อยอร่อยส่วนสภาพสันติที่ร่วงลงไปเนี่ยคือดูไม่ได้เลยเละไปหมดจังหวะนั้นพิธีข้างนอกปรากฏว่าคนหายไม่มีใครอยู่เลยหนึ่งในลูกศิษย์เริ่มทำตัวแปลกๆคลานมาหาทีมงานแล้วก็กัดคอเลือดกระฉูดแล้วทุกคนก็คลานออกมาคือคลาน4 ขามันเลยเหมือนหมาแล้วก็ไล่ฆ่าทีมงานทุกคนในตึกชั้น 5ป้าน้อยก็ฟื้นมาบอกย่ามาอยู่กับกูแล้วย่าจะมาช่วยกูแล้วเราจะทำพิธีกันต่อลูกศิษย์ที่เหลือก็งงแต่ทำไงได้อาจารย์ตายแล้วก็เลยไปเก็บเศษหม้อมาป้าน้อยก็ห่อผ้าแล้วก็สวดจากนั้นก็รวบรวมธูปทุกคนแล้วก็ปักกลับหัวเท่านั้นแหละทุกอย่างวุ่นวายอีลุงตุงนังคนในพิธีเหมือนโดนสิงวิ่งเอาหัวชนกำแพงวิ่งลงไปตายบ้างทำร้ายกันเองบ้างแล้วก็มาทำร้ายทีมงานมานิดก็วิ่งกระโดดลงไปตายทีมงานเหลือคนสุดท้ายกำลังจะหนีแต่มิงกับบริวารผีห่าก็เดินขึ้นมาป้าน้อยก็บอกมึงออกไปนะอีผีบ้าต้องสยบให้กับบารมีของย่าบายันซึ่งแน่นอนไม่ใช่ย่าหรอกมิงหันมาจัดการทีมงานก่อนที่เหลือคนสุดท้ายจากนั้นก็จัดการเผาแม่ตัวเองทั้งเป็น
สรุปตายหมดไม่เหลือจากนั้นหนังก็ปิดจบด้วยบทสัมภาษณ์สุดท้ายของป้านิ่มที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนตายป้านิ่มบอกว่าเธอไม่รู้ว่าวันทำพิธีเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยก็ได้เอาเข้าจริงๆเนี่ยป้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไม่เคยแน่ใจเลยด้วยซ้ำว่าย่ามาเข้าป้าจริงๆหรือเปล่าเป็นการจบแบบสั่นคลอนทุกอย่างความเชื่อที่มีมาทั้งหมดว่าสรุปแล้วย่าบาหยันมีอยู่จริงไหมหรือสิ่งที่เราถูกบอกให้เชื่อมาตั้งแต่แรกเป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกอุปโลกขึ้นมาเท่านั้นก็เป็นอันจบร่างทรงมีทั้งคนชอบและไม่ชอบก็แล้วแต่รสนิยมคนเนาะผมเองชอบก็จริงบางจุดที่ไม่ชอบก็มีเหมือนกันแต่แน่นอนว่าคลิปนี้ไม่ใช่การมาวิจารณ์หรือมานั่งบอกเล่าในสิ่งเหล่านั้นทีนี้มาสรุปกันหน่อยไอ้ผีตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรกันแน่ต้นสายปลายเหตุทั้งหมดคืออะไรตอนท้ายเนี่ยซอมบี้เหรอเอาตรงนี้ก่อนอันนี้สงสัยจริงๆอยากรู้ว่าคนที่บอกว่าตอนท้ายคือซอมบี้เนี่ยคิดแบบนั้นจริงๆหรือว่าแค่เปรียบเปยคือซอมบี้สำหรับผมมันต้องติดเชื้อมันจะเป็นในเชิงฟิสิกอลไงแต่อันนี้มันจะเป็นในเชิงแบบสปิริตชัวลเป็นผีหมาจริงๆไม่ได้มีแค่หมาอย่างเดียวที่สันติบอกว่ามีวิญญาณสัมภเวสีวิญญาณเล่ร่อนทั้งคนต้นไม้ใบหญ้าทั้งสัตว์ไม่ว่าจะหมาตะขาบแมงมุมงูคือทุกอย่างมันรวมกันมาหมดจะว่าง่ายๆก็คือเป็นเดรัจฉานที่มีแต่สัญชาตญาณดิบมันก็เลยออกมาเป็นภาพแบบที่เราได้เห็นกันทีนี้ต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดจากที่ผมเล่าให้ฟังแน่ๆแหละว่ามันเกี่ยวกับตระกูลยะสันเทียอันนีวิโรธที่แต่งงานมีลูกกับป้าน้อยก็จะมีแม็กกับมิงทั้งหมดเนี่ยถือเป็นตระกูลยะสันเทียเลยขึ้นไปพ่อแม่ของวิโรธพ่อบริหารโรงงานแล้วเจ๊งก็เลยเผาโรงงานเอาประกันแต่โดนจับได้เลยฆ่าตัวตายส่วนแม่เราไม่รู้ว่าตายหรือยังแต่ทางเรื่องเราไม่เห็นนางเลยถัดขึ้นไปปู่ของวิโรธที่โดนคนงานลุมปาหินจนตายและจากคำของป้านิ่มนะครับที่บอกว่าไม่รู้ทำไมผู้ชายในตระกูลเนี้ยตายไม่ดีสักคนแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงในตระกูลจะไม่ตายหรือถ้าตายบางคนก็อาจจะตายไม่ดีก็ได้ก็ไม่มีใครรู้แต่ทางเรื่องเราไม่เห็นใครอื่นเลยไม่เห็นการพูดถึงคนอื่นในตระกูลเลยเหมือนกับว่าไม่มีใครเหลืออยู่แล้วตอนนี้เหลือแค่ป้าน้อยกับมิงแค่2คนเท่านั้นซึ่งถ้า2คนนี้ตายตระกูลยะสันเทียก็จะกุดไปโดยปริยายสิ่งที่สันติบอกไอ้ที่อยู่ในร่างเนี่ยไม่ได้มีตัวเดียวเป็นใครไม่รู้จะให้นับก็นับไม่ถูกมีเยอะมากแล้วมันรวมตัวกันเพราะความอาฆาตพยาบาทแล้วก็ไปดึงดูดผีเร่ร่อนที่ตายโหงพูดพายที่เป็นสัตว์เดรัจฉานมีทั้งวิญญาณงูหมาตะขาบแมงมุมต้นไม้ใบหญ้าทุกอย่างรวมมาหมดเลยจนกลายเป็นปีศาจที่เราได้เห็นกันสรุปง่ายๆคือมีทั้งผีที่เกี่ยวข้องมีความแค้นกับตระกูลแล้วก็มีทั้งผีที่ไม่ได้เกี่ยวด้วยแต่มารวมตัวกันมารุมกินโต๊ะด้วยสันติก็บอกอีกว่าความอาฆาตและคำสาปแช่งเหล่านั้นมันเริ่มมาจากต้นตระกูลที่ฆ่าตัดหัวคนนับร้อยนับพันไหนจะลูกหลานที่ทำกรรมต่อกันอีกอันที่บอกว่าต้นตระกูลฆ่าตัดคอคนเนี่ยผมมองว่าบรรพบุรุษอาจจะเป็นเพชฌฆาตที่คอยประหารชีวิตนักโทษโดยการตัดคอสมัยก่อนเพราะสิ่งที่มิ้งฝันเธอก็บอกว่าเธอฝันเห็นคนใส่เสื้อกั๊กสีแดงๆมีรอยสักใส่ผ้าเตี่ยวสีแดงกระทืบเท้าเลียเลือดที่ดาบแล้วก็มีหัวโดนตัดคือมันเข้าเขากับเพชฌฆาตมากและแน่นอนว่าสมัยก่อนคนที่โดนประหารมันเป็นได้แทบทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นเคสหนักไปฆ่าคนตายอะไรเงี้ยหรือแม้แต่จะเป็นแค่กรณีผิดลูกผิดเมียก็โดนประหารได้หรือจะเป็นกรณีแพ้รับบาปที่ไม่ได้ผิดอะไรเลยก็โดนใส่ร้ายและถูกประหารได้สรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมมองว่าล้วนแล้วแต่เกิดจากกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนทั้งสิ้นแล้วทำไมเป็นมิงสันติบอกว่าตอนที่ป้าน้อยปฏิเสธย่าบาหยันทั้งหมดมันก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับกรรมหมดเลยถ้าตอนนั้นป้าน้อยตัดสินใจรับย่าบาหยันเข้ามานั่นอาจจะช่วยเหลือสถานการณ์เหล่านี้ได้บ้างก็อาจเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งทำไมเรื่องราวมันถูกจุดติดได้ขนาดนี้ถ้าเรามองก่อนหน้านี้เนาะปู่ของวิโรธพ่อของวิโรธหรือแม้แต่ตัววิโรธเนี่ยล้วนตายด้วยการกระทำของตัวเองหรือกรรมที่ตัวเองก่อไหนจะลูกชายไอ้แม็กก็ฆ่าตัวตายตัววิโรธเองก็เป็นมะเร็งซึ่งทั้งหมดมองไปในทิศทางความเชื่อก็อาจจะเป็นเพราะกรรมที่มันก็ดูจะทำงานตามปกติของมันไม่ได้ดูกระเหลือกมีอำนาจอะไรมากแต่ตัวแปรไหนที่สตาร์ทให้เกิดเรื่องราวที่เราได้ดูกันตัวแปรไหนที่ทำให้กรรมนั้นย้อนมาที่ตระกูลยะสันเทียได้สยองขวัญขนาดนี้มันจะมีตอนจบที่มิงเผาป้าน้อยและกล้องหล่นเราจะเห็นตรงนี้นะครับว่ามันเป็นหุ่นฟางรูปร่างเหมือนคนมีตะปูเต็มไปหมดเลยและมีตัวหนังสือเขียนด้วยสีแดงว่ายะสันเทียสิ่งนี้บอกได้เลยว่าตระกูลนี้โดนทำของใส่และการทำของนี้ก็เป็นตัวแปรเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆอย่างจงแจ้งซึ่งเราไม่รู้ว่าของที่ทำเนี่ยใครทำแล้วก็ทำตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เห็นว่ามิงเริ่มมีอาการจริงๆอาจจะก่อนพ่อตายก็ได้แต่ไอช่วงก่อนหน้านั้นอ่ะยังมีอาการน้อยๆอยู่พอหลังพ่อตายปุ๊บอาการเริ่มออกก็อาจจะแอสซูมได้ว่าของที่ถูกทำใส่ตระกูลเนี่ยอาจจะเป็นช่วง
นั้นเป็นช่วงที่ตระกูลไม่เหลือใครแล้วเหลือแค่ป้าน้อยกับมิงพอทำของปุ๊บป้าน้อยเนี่ยถ้าเทียบแล้วดูจะมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งพูดง่ายๆคือจิตแข็งกว่ามิงถ้ามองแบบความเชื่อเนาะสิ่งชั่วร้ายมักจะเข้าคนที่จิตใจอ่อนแอไม่เข้มแข็งพอมันก็เลยไปเข้ามิงแทนตอนแรกก็อาจจะมีฝันแปลกๆมีอาการแปลกๆนิดหน่อยเริ่มเห็นผีเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลแต่มันจะมีจุดเช็คพอยต์2ข้อสำหรับการเปลี่ยนผ่านของมิงที่ทำให้การสิงสู่นี้สมบูรณ์ข้อแรกคือการที่มิงขานรับเสียงเรียกปริศนาที่ป้านิ่มถามว่ามีไปขานรับบ้างไหมซึ่งก่อนหน้านั้นเธอเมานั่งกินเหล้าอยู่ก็ไปขานรับแต่เห็นว่าหลังจากนั้นอาการของมิงเนี่ยหนักขึ้นปวดทุกอย่างมากจนต้องไปหาหมอนั่งทำงานอยู่ก็ปวดสุดๆจนต้องวิ่งไปห้องน้ำกรีดลั่นออฟฟิศคนมองกันเต็มอันนี้ทางกายซึ่งมันก็ค่อยๆกัดกินจิตใจของมิงไปเรื่อยๆจากนั้นไม่นานเธอก็ถูกไล่ออกจุดนี้แหละที่ทำให้มิงเหมือนแหลกสลายมากขึ้นไหนจะเรื่องร่างทรงอีกที่ตัวเองเข้าใจไปว่าต้องรับเป็นร่างย่าบาหยันทุกอย่างถาโถมมากจนถึงจุดที่จิตใจของมิงเนี่ยไร้เกราะป้องกันแบบสิ้นเชิงเลยคือการที่เธอตัดสินใจฆ่าตัวตายทำให้ปีศาจพวกนี้ควบคุมมิงได้โดยสมบูรณ์มากขึ้นจะเห็นนะครับว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลเธอไม่พูดอะไรเลยมองมือคือรับรู้แหละแต่ไม่มีレスปอนส์ถ้าพูดตามความเชื่อแล้วเหมือนโดนกินไปแล้วสัก 70-80% อ่ะทีนี้อาการของมิงมันดันไปคล้ายกับการสืบทอดร่างของย่าบาหยันผมก็มองว่าอีปีศาจที่สิงเนี่ยมันจงใจให้มีอาการคล้ายกันเพื่อหลอกให้เกิดวิธีรับขันขึ้นซึ่งป้านิ่มรู้ทันแต่ป้าน้อยหลงกลพาไปรับขันกับหมอผีที่ไหนไม่รู้นี่คือจุดเช็คพอยท์ที่2ที่ทำให้เธอถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ต้องบอกงี้ก่อนขัน5ตามหลักพุทธคือรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณมันคือทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเราเพราะฉะนั้นการรับขันคือการที่เราสร้างพันธะสร้างสัญญายินยอมให้อะไรสักอย่างมีสิทธิ์ในขัน5ของเราว่าง่ายๆคือเป็นการยินยอมให้สิ่งนั้นควบคุมเราได้แบบ 100% จะเห็นได้เลยนะครับว่าทันทีที่ฝ่ามือจรดบายสีมิงเนี่ยกลายเป็นอีกคนไปเลยคว้าเอากล้องทีมงานมาทุบแม่ตัวเองแล้วก็วิ่งหนีไปและหลังจากนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นมิงที่เป็นมิงอีกเลยถ้าให้พูดอีกแง่วิญญาณของมิงอาจจะออกจากร่างไปแล้วหลังจากรับขันคือร่างกายโดนยึดไปแล้วโดยสมบูรณ์และมันก็ได้ทำตามเจตนารมณ์ที่ถูกกำหนดมาจากการทำของบวกกับแรงกรรมที่มีอยู่แล้วอย่างที่บอกตอนต้นมีทั้งผีที่เกี่ยวข้องกับตระกูลแค้นตระกูลแล้วก็ผีที่ไม่ได้เกี่ยวแต่มารวมกันด้วยทำให้ตระกูลยะสันเทียเนี่ยถูกสาปส่งล้มหายตายจากไปรวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้องและพยายามขัดขวางสรุปแล้วตระกูลนี้มีกรรมเป็นทุนเดิมแต่การทำของจากใครสักคนเนี่ยมันก็จุดชนวนให้ทุกอย่างปะทุขึ้นนั่นเองอันนี้คือมุมที่ผมมองในแง่เรื่องราวเนาะก็ถ้าใครมองอย่างไงแชร์กันได้นะครับผมชอบอ่านทีนี้มาที่ประเด็นเรื่องของความเชื่อและคำว่าร่างทรงซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถึงตอนนี้จะปี 2026 แล้วความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้มันก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ในประเทศไทยแม้จะเป็นในชุมชนเมืองแค่ไหนก็ตามพาร์ทนี้ผมจะมาชวนทุกคนเจาะลึกถึงความเชื่อดั้งเดิมสารตั้งต้นของคนไทยที่มันยังคงสืบทอดมาตลอดหลายพันปีอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปไทยเราเนี่ยแทบจะเป็นจุดศูนย์รวมความเชื่อเลยศาสนาผีพุทธพราหมณ์ฝั่งจีนฝั่งคริสต์ซึ่งในหนังเราก็จะเห็นถึงความเบลนด์ความผสมกันรวมกันคือตัวละครอย่างป้าน้อยเนี่ยที่หันเข้าหาพระเจ้าเพื่อหนีสิ่งที่สืบทอดมาในตระกูลทีนี้เราลองย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีก่อนมนุษย์เราเนี่ยมีความเชื่อว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจมีอิทธิพลเหนือสูงส่งสามารถบันดาลโชคชะตาและผลประโยชน์หรือจะลงโทษเราก็ได้ด้วยความเชื่อนี้มนุษย์เลยต้องมีพิธีกรรมเพื่อสร้างสัมพันธภาพอันดีต่อธรรมชาติที่มีอำนาจเหนือเราอันนี้คือเบสพื้นฐานของมนุษย์ทั่วโลกเป็นพื้นฐานที่ต่อยอดแล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศซึ่งในประเทศนั้นๆก็จะมีรายละเอียดที่ต่างออกไปอีกในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนหมู่บ้านแยกย่อยไปทีนี้ไทยเราเนี่ยเบสหรือพื้นฐานความเชื่อคือการนับถือผีถือเป็นศาสนาดั้งเดิมเลยแรกเริ่มเลยก็ว่าได้จะเชื่อว่าผีสางเทวดามีอยู่ในทุกสิ่งโดยเฉพาะในธรรมชาติมีแน่นอนแล้วก็จะมีอำนาจเหนือเราให้คุณให้โทษได้ก็เหมือนกับในหนังเรื่องร่างทรงนี้แหละที่นำเสนอตอนต้นเรื่องนะครับที่ป้านิ่มบอกที่นี่จะเชื่อว่าสิ่งเหนือธรรมชาติทุกอย่างเรียกว่าผีหมดจะไม่ใช่แค่วิญญาณคนตายอย่างเดียวแล้วก็จะเชื่อว่ามีผีอยู่ในทุกอย่างในบ้านในป่าในเขาในต้นไม้ตามไร่ตามนามีผีอยู่เบิดคือในทางประวัติศาสตร์แล้วประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆของภาคอีสานจะได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมล้านช้างก็คืออาณาจักรหนึ่งในอดีตซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศลาวทุกคนจะนึกภาพออกนะครับว่าการใช้ชีวิตภาษาที่ใช้วัฒนธรรมความเชื่อต่างๆใกล้อีสานบ้านเรามากแค่ไหนโดยทั่วไปแล้วผีทางภาคอีสานเนี่ยจะมี2แบบก็จะมีผีดินกับผีฟ้าผีดินคือผีบรรพบุรุษผีบรรพชนพื้นเมืองที่อยู่มาหลายพันปีถ้าในเรื่องร่างทรงเนี่ยก็คือย่าบาหยันนี่แหละที่อยู่มานานมากสืบท
ทอดร่างทรงกันมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนส่วนผีฟ้าถ้าบอกว่าผีแถนน่ะทุกคนน่าจะพอคุ้นกันบ้างมีบันทึกเรื่องผีแถนในหน้าประวัติศาสตร์มานานแบบหลัก 2,000 ปีขึ้นซึ่งไม่ได้มีความเชื่อเฉพาะภาคอีสานนะทางเหนือก็มีทางจีนก็มีเรื่องแถนนะแถนจะหมายถึงผู้เป็นใหญ่บนฟ้าเป็นผู้ควบคุมอำนาจเหนือธรรมชาติบนฟ้าทั้งปวงเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าสูงสุดที่คอยปกปักรักษาดลบันดาลให้คุณให้โทษแก่มนุษย์ได้อย่างที่บอกตาม definition นี้เราก็ต้องถือว่าย่าบาหยันเป็นผีดินผีบรรพบุรุษผีบรรพชนซึ่งตามความเชื่อภาคอีสานจะมีคนที่คอยประกอบพิธีติดต่อสื่อสารกับผีบรรพชนเหล่านี้เวลาทำพิธีต่างๆจะเรียกว่ากระจ้ำหรือหมอจ้ำในพิธีบวงสรวงเพื่อให้ผีบรรพบุรุษพอใจเพื่อสานสัมพันธ์ไมตรีเขาก็จะมีการสาธยายเวทมนต์คือการสวดบทสวดนั่นแหละแต่จะดัดแปลงแต่งเป็นบทร้อยกลองขับเหเป็นเพลงใช้เครื่องดนตรีเข้ามาบรรเลงหลักๆจะใช้แคนทำให้มันสนุกสนานแล้วก็จะมีคนฟ้อนกันรำกันเหมือนกับซีนนี้ในเรื่องเลยที่ทำพิธีเส้นสวงย่าบาหยันถอดแบบมาเด๊ะๆซึ่งเพลงที่ร้องอย่างที่บอกทีมภาพยนตร์เขาจ้างคณะเสิร์งโบราณฝั่งอีสานมาเขียนเพลงแล้วก็ร้องประกอบให้โดยเฉพาะแล้วมันขลังมากดูจริงมากทีนี้มาที่คำว่าร่างทรงตามความหมายแล้วคือคนที่เป็นมีเดียเตอร์เป็นสื่อกลางให้ผีหรือเทพประทับร่างเพื่อติดต่อสื่อสารทำนายทายทักหรือประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของแต่ละชุมชนอันนี้คือ definition ของร่างทรงที่ในหนังก็คือป้านิ่มซึ่งเป็นร่างทรงร่างประทับของย่าบาหยันคอยช่วยเหลือผู้คนที่ป่วยจากการกระทำของผีถ้าในทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์บุคคลเหล่านี้ที่เป็นร่างทรงเนี่ยมักจะถูกอธิบายในแง่ของจิตวิทยารวมไปถึงอาการของโรคทางจิตเวชเป็นหลักแต่ในทางมนุษยวิทยาเนี่ยเขาจะมองไปถึงประสบการณ์เชิงจิตวิญญาณด้วยทั้งของตัวบุคคลแล้วก็ชุมชนคือไม่ได้มองแค่ด้านเดียวศาสตร์เดียวบางแง่มุมจะบอกว่าร่างทรงเนี่ยถือเป็นหนึ่งในรูปแบบของการสื่อสารบางมุมก็บอกว่าร่างทรงเป็นเสมือนผู้ที่มีฐานะถูกกดทับในสังคมก็เลยต้องใช้วิธีการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อปลดปล่อยแล้วก็เพิ่มอำนาจทางโครงสร้างบางอย่างในสังคมที่ตัวเองอยู่เอาความเชื่อมาสร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสังคมอีกมุมนึงจะบอกว่าร่างกายไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบ่งชี้ของการมีอยู่ของตัวตนแต่ยังมีส่วนของความรู้สึกที่ทับซ้อนอยู่ในร่างกายอีกทีนึงหมายความว่าอะไรหมายความว่าการที่เรามีร่างกายเป็นหนึ่งร่างกายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะมีตัวตนเพียงหนึ่งตัวตนมันมีเรื่องของความรู้สึกข้างในอีกที่สามารถบ่งบอกถึงการมีอยู่ของอีกตัวตนหนึ่งได้ก็เป็นคำอธิบายฐานะนัยยะของร่างทรงในเชิงมนุษยวิทยาประมาณหนึ่งที่ผมเอามาเล่าให้ฟังกันทีนี้การสืบทอดร่างทรงโดยทั่วไปตามความเชื่อมันก็จะต่างไปตามแต่ละภาคในไทยนั่นแหละตามแต่ละชุมชนแต่หลักๆเลยจะมี3ระยะแรกคนที่ต้องสืบทอดการเป็นร่างทรงมักจะป่วยรักษายังไงก็ไม่หายมีทั้งเคสที่ไปหาหมอวินิจฉัยไม่ได้หมอไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ได้แค่ซัพพอร์ตทีฟอาการไปรักษาตามอาการแล้วก็มีทั้งเคสที่โอเคเจอโรควินิจฉัยได้แต่รักษาไปอาการของโรคเนี่ยมันไม่สงบไม่ว่าจะแบบไหนคือคนนั้นจะทรมานจากการเจ็บป่วยครั้งนั้นเหมือนกับมิ้งในเรื่องเลยที่ปวดตั้งแต่หัวปวดท้องปวดหลังปวดอวัยวะเพศไปหาหมอกินยาก็ไม่หายแน่นอนระยะนี้อาการทางกายเกิดทางใจมันก็กระทบด้วยซึ่งแปลกเหมือนกันที่ร่างทรงที่ไม่ได้มีอาการทางจิตนะแทบทุกเคสจะบอกเหมือนกันกับที่เราได้ดูในหนังเลยคือพอยอมรับแล้วอาการทุกอย่างจะดีขึ้นบางทีก็หายจากโรคก็เป็นอะไรที่น่าแปลกซึ่งผมเองก็ยังหาคำอธิบายในเชิงการแพทย์เชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้แบบในเคสที่ไม่ได้มีอาการทางจิตหรือตรวจเจออะไรเลยนะแต่ถ้าคนนั้นยังไม่ยอมรับมันจะไประยะที่2เป็นระยะที่หนักขึ้นเหมือนคนเป็นโรคทางจิตเวชพฤติกรรมแปลกไปเช่นกินข้าวกับบุหรี่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะเลี่ยราดไม่เป็นตัวของตัวเองบางคนพยายามฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่ยอมรับแล้วก็ไม่อยากเป็นร่างทรงจนมันกระทบจิตใจมากๆเหมือนกับมิ้งในเรื่องเดะก็มีการฆ่าตัวตายเหมือนกันพฤติกรรมก็มีแปลกๆเหมือนกันอย่างป้านิ่มเองก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายแต่ก็ไม่สำเร็จคือพอผ่านระยะ1ระยะ2มาแล้วถ้ายังไม่ยอมรับมันก็จะมีอาการแบบนั้นต่อไปมันก็จะหนักขึ้นทรมานแต่ถ้ายอมรับปุ๊บอาการก็จะดีขึ้นบางคนหายแล้วก็เกิดการทำพิธีกรรมต่างๆนานาเป็นระยะที่3เช่นการครอบครูการรับขันซึ่งในเรื่องเนี่ยคือการรับขันและอย่างที่ผมบอกการรับขันเป็นเสมือนการรับสิ่งนั้นเข้าตัวแบบ 100% ตามความเชื่อเป็นการให้สิ่งนั้นมีสิทธิ์ในขัน5ของเราแบบ 100% นะซึ่งป้านิ่มรู้ทันนี่ไม่ใช่ย่าเป็นอย่างอื่นก็เลยไม่ได้ทำพิธีแต่ป้าน้อยก็ดันทุลังจนปีศาจมันเข้ามาคุมได้ทั้งหมดแล้วมันก็จะมาผูกในโลกของความจริงของเรามันจะมีคำที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินอย่าไปรับขันมั่วซั่วคือถ้าฟังตามความเชื่อที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็น่ากลัวเนาะเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่รับมาเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือเป็นอย่างอื่นถ้ามองแค่การเปลี่ยนผ่านการเป็นร่างทรงการสืบทอดมิ้งมีอาการเข้าแทบทุกระยะเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่กำลังเข้าเธอนั้นไม่ใช่ย่าบาหยัน
แล้วถ้าเรามามองในเลนส์ของการแพทย์ล่ะทุกคนลองลิสต์อาการของมิงก่อนเอาแค่อาการทางกายนะที่ไม่ใช่แบบในเชิงพฤติกรรมก็จะมีปวดหัวปวดหลังปวดท้องปวดอวัยวะเพศประจำเดือนมามากผิดปกติเลือดไหลนองเลยนี่คืออาการที่หนังบอกเราซึ่งเป็นอาการที่คอมมอนมากแทบทุกโรคมันสับเซตกันไปหมดแต่มันจะมี3อาการคืออาการปวดท้องปวดอวัยวะเพศแล้วก็ประจำเดือนมามากไอ้3อันเนี้ยอาจจะบ่งบอกได้ว่ามิงอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับ reproductive system หรือระบบสืบพันธุ์พวกมดลูกรังไข่อุ้งเชิงกรานอะไรพวกนั้นผมจะยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันโรคแรกคือเนื้องอกในมดลูกส่วนใหญ่คนไข้จะมีประจำเดือนเยอะมากมาเยอะแล้วก็นานหลายวันปกติประจำเดือนก็จะปวดสักระดับ1ระดับ2บางคนปวดมากก็5อะไรเงี้ยแต่พอมีเนื้องอกปุ๊บมันจะปวดมากกว่านั้นอีกและไอ้ความปวดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นบางเคสปวดเหมือนปวดประจำเดือนแต่ไม่ได้มีอะไรไหลออกมาคือไม่ได้เป็นประจำเดือนอะแต่ปวดมากยิ่งถ้าก้อนมันโตมันก็จะไปเบียดออร์แกนอื่นอวัยวะอื่นอีกเกิดภาวะแทรกซ้อน complication ถ้ามองว่ามิงเป็นทูมเมอร์มีก้อนในมดลูกเนี่ยอาการก็พอได้อยู่อีกโรคหนึ่งคือ endometriosis ภาษาไทยคือเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ก็ตรงตามชื่อเลยปกติมดลูกมันก็จะมีเยื่อบุอยู่ในนั้นแต่ไอ้โรคเนี้ยเยื่อบุมันดันไปเจริญที่อื่นเช่นรังไข่บ้างเยื่อบุช่องท้องบ้างในปอดบ้างเป็นต้นซึ่ง incidence อุบัติการของโรคประมาณ 70% เกิดในวัยเจริญพันธุ์อายุประมาณ 25-45 ปีอาการหลักๆคนไข้มักจะปวดแล้วดูปวดเรื้อรังแล้วก็ปวดมากขึ้นเรื่อยๆประจำเดือนก็จะมาเยอะมานานแต่กว่า 60% ไม่มีอาการอะไรเลยแล้วปวดอวัยวะเพศล่ะคือคนนึงไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นได้แค่โรคเดียวเนาะในเรื่องเนี่ยมิงถูกจับได้ว่ามีอะไรกับผู้ชายอย่างต่ำ3คนในออฟฟิศคือไม่รู้ว่าใส่คอนดอมไหมถ้าไม่ได้ใส่ก็มีโอกาสติด STD อีกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดอาการปวดช่องคลอดที่เธอเป็นอีกอย่างที่จะชวนดูคือปัจจัยเสี่ยงข้อหนึ่งของ endometriosis เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่คือปัจจัยด้านเจเนติกหรือพันธุกรรมทางการแพทย์บอกได้ว่าผู้หญิงที่มีแม่หรือมีพี่น้องเป็นโรคนี้มีโอกาสจะเป็นโรคนี้มากกว่าคนปกติถึงประมาณ 3-10 เท่าและจากที่เราได้ดูในหนังป้าน้อยเองก็บอกว่ามีอาการปวดท้องปวดตัวปวดประจำเดือนมามากซึ่งถ้าเป็นโรคนี้จริงมิงก็มีโอกาสที่จะเป็นสูงขึ้นเช่นกันแต่จังหวะที่ป้าน้อยบอกว่าพอย่าไปเข้าร่างนิ่มแทนเนี่ยอาการป้าก็หายไปอันนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์เนาะถึงคนที่เป็นร่างทรงหลายคนซึ่งมีประสบการณ์แบบนี้ร่วมกันจะเห็นนะครับว่าถ้ามองแค่โรคทางกายเนี่ยมิงมีโอกาสเป็นได้หลายโรคมากแล้วถ้าในแง่ทางจิตวิทยาล่ะผมขอพูดแบบเบสิกให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันมิงเนี่ยต้องเสียคนที่เธอรักไปถึง2คนคือแม็กแล้วก็วีโรจน์ซึ่งแม็กเนี่ยฆ่าตัวตายเธออาจจะมีความรู้สึกผิดในใจว่าการตายของแม็กต้นเหตุเป็นเพราะเธอหรือเปล่าส่วนพ่อเราจะรู้ได้นะครับว่ามิงเนี่ยเป็นคนพบศพพ่อคนแรกแน่นอนทั้ง2สิ่งนี้ล้วนเป็นทรอมาหรือบาดแผลทางใจของเธอมากๆบวกกับอาการต่างๆที่เป็นที่ทำให้คิดไปว่าตัวเองจะต้องกลายมาเป็นร่างทรงตอนนี้มีสิ่งที่กวนใจมิงอยู่3ก้อนซึ่งเป็นแผลที่เวอะมากไหนจะโดนไล่ออกจากงานอีกสิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบทางด้านจิตใจทั้งสิ้นถือเป็นทรอมาทางใจเป็นปมที่หนักมากๆของมิงและสามารถเปลี่ยนไปเป็นโรคทางจิตเวชได้ไม่ว่าจะเป็นโรคจิตเภทสคิสโซฟรีเนียดิลูชันหลงผิดมีฮาลูซิเนชันต่างๆประสาทหลอนเห็นภาพหลอนได้ยินอย่างอื่นส่งผลต่อพฤติกรรมไปจนถึงเป็น DID ที่รุนแรงได้ DID คือ Dissociative Identity Disorder หรือโรคหลายอัตลักษณ์อันที่รุนแรงเนี่ยคือคนไข้จะสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเป็นอีกคนนึงไปเลยเพื่อหนีจากบาดแผลทางใจหนีจากทรอมาที่เขามีก็สามารถเป็นไปได้สำหรับมิงคือถ้ามองในแค่มุมการแพทย์อย่างเดียวมันเป็นไปได้หมดซึ่งมิงก็อาจจะเป็นทั้งหมดที่ผมพูดมาเลยก็ได้ก็ไม่มีใครรู้แต่ก็จะมีความขัดแย้งกันอีกเช่นตอนที่ปานิมไล่ผีในห้องมิงที่เอานิ้วจุ่มแก้วมีอะไรดำๆไหลออกมาและแก้วก็แตกตอนที่มิงเข้าไปในห้องนอนของมานิดกับแป้งจิ้มนิ้วไปที่ท้องสักพักแป้งก็ร้องโวยวายขึ้นมาตอนที่มิงอยู่ในห้องปิดผ้ายันตอนท้ายแล้วก็ร้องเสียงเด็กหรือว่าตอนท้ายที่ทุกคนเปลี่ยนไปเป็นอีกคนอย่างกับโดนสิงแล้วก็ไล่ฆ่าคนที่เหลือบางคนก็ฆ่าตัวตายสิ่งเหล่านี้เราจะเอาหลักอะไรทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายมันได้กันซึ่งร่างทรงสำหรับผมเนี่ยมันมีทั้งที่จริงและไม่จริงร่างทรงไม่จริงคือคนที่หลอกลวงแล้วก็รู้อยู่แก่ใจกับคนที่มีอาการของโรคทางจิตเวชถ้าทุกคนพอจำได้ผมเคยเล่าไปในตอนคลิปไหนสักคลิปถึงตอนสมัยฝึกงานโรงพยาบาลศรีธัญญาผมเคยเจอเคสคนไข้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าแม่เขาก็ถูกจับมาส่ง ER แต่พอได้รับยาอะไรไปอาการก็สงบผมจำไม่ได้แล้วว่าคนไข้ถูกวินิจฉัยเป็นอะไรแต่ที่จะบอกคือบุคคลเหล่านี้เนี่ยต้องได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมอาการถึงจะดีขึ้นและร่างทรงที่มีจริงล่ะสำหรับผมก็ยกตัวอย่างแบบป้านิ่มเลยไม่ได้มีอาการสั่นผีเข้าท่าทางประหลาดอะไรแกก็ทำไปตามวิธีความเชื่อที่มีรักษาคนด้วยความเชื่อไม่ได้ก้าวล่วงหลักการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อคนอื่นแต่มันก็ยังมีอำนาจบางอย่างที่วิทยาศาสตร์หรือการแพทย์อธิบายไม่ได้เช่นตอนที่ทำพิธีหามิงเราก็ไปหาเจอว่าอยู่ที่ไหนตอนไล่ผีในตัวของมิงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มองได้ว่าเป็นคนแบบป้านิ่มนั่นแหละที่อาจจะเป็นร่างทรงของจริงทีนี้มาถึงพาร์ทที่ผมจะชวนทุกคนมาดูความเชื่อต่างๆที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังไล่มาแทบจะทุกอย่างที่คนไทยเราเชื่อเลย
ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามเริ่มที่ซีนแรกๆซีนนี้เราจะเห็นเสื้อสีแดงแขวนอยู่เป็นความเชื่อว่าการมีเสื้อแดงแขวนไว้แบบเนี้ยจะกันผีแม่ไม้ได้บางที่ก็จะเขียนป้ายไว้ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายบางที่ก็จะเป็นแบบหุ่นฟางใส่เสื้อสีแดงบางที่ก็จะเอาปลัดขิกมาใส่ให้มันเหมือนเป็นอวัยวะเพศชายเพื่อหลอกผีแม่ไม้ไม่ให้มาเอาสามีตัวเองไปซึ่งความเชื่อนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีมาแต่โบราณคือเพิ่งมีมาสัก 10-20 ปีที่ผ่านมาเองเจนวายอย่างผมน่าจะพอเคยได้ยินข่าวมาบ้างที่สมัยนั้นออกข่าวเลยข่าวทีวีว่าแบบมีผีแม่ไม้อาละวาดในหมู่บ้านคนก็จะเอาเสื้อสีแดงมาแขวนกันคือเมื่อไหร่ที่หมู่บ้านเริ่มมีผู้ชายเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเขาก็จะเชื่อว่าผีแม่ไม้เนี่ยมาเอาตัวไปอยู่ด้วยการบีบแตรเวลาขับรถผ่านศาลอันนี้น่าจะเป็นคอมมอนแทบทั่วประเทศเลยที่ทุกคนเคยได้ยินกันแรกเริ่มเดิมทีไอ้การบีบแตรแบบนี้จะเป็นพฤติกรรมในหมู่ของคนที่ขับรถบรรทุกตอนกลางคืนสมัยก่อนไฟมันยังไม่สว่างมากเนาะถนนหนทางไฟก็ยังไม่ได้เยอะก็เลยต้องบีบแตรบ่อยๆเพื่อเตือนรถคันอื่นที่อยู่ใกล้กันเป็นการป้องกันอุบัติเหตุไปมาก็กลายมาเป็นพฤติกรรมในเชิงความเชื่อไปซะละที่เวลาเห็นศาลข้างทางเห็นต้นไม้ใหญ่ๆมีผ้าสามสีผูกก็จะบีบแตรเพื่อเป็นการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขับไล่สิ่งไม่ดีที่อยู่แถวนั้นไม่ให้ขึ้นมาบนรถอีกสิ่งที่เราเห็นนะครับคือในหนังเนี่ยจะมีหลายภาพหลายซีนที่ในชีวิตจริงเราก็เห็นมาเยอะเหมือนกันคือการผูกผ้าสามสีตามวัตถุต่างๆที่คิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นต้นไม้ใหญ่ตามเสาศาลพระภูมิจริงๆมันจะมี3สี7สีแล้วก็9สีหลักๆก็จะผูกเพื่อเป็นการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนั้นซึ่งสีก็ไม่ได้ถูกกำหนดไว้หรอกว่าเป็นสีอะไรแต่ส่วนใหญ่คนจะเลือกใช้สีที่สดใสไม่ใช้สีโทนมืดเพื่อสื่อถึงชีวิตที่สว่างไสวไม่มืดบอดสื่อถึงความงดงามของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทีนี้เวลาทำพิธีต่างๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าป้านิ่มมักจะใช้ไข่ดิบมาทำพิธีตั้งแต่คู่สามีภรรยาที่มาหาตอนต้นเรื่องก็ใช้ไข่ดิบวนๆแบบเนี้ยลูบไปตามร่างกายไล่ไปแล้วก็เหมือนดึงสิ่งไม่ดีออกกับไข่ดิบออกไปทางปลายเท้าอย่างซีนนี้ที่ทำพิธีหาตัวมิงก็เอาไข่ดิบมาวนๆของที่มิงเก็บมาได้แล้วก็มาตอกดูว่าชิ้นไหนเนี่ยตอกออกมาแล้วไข่เน่ากลายเป็นสีดำไอ้ไข่ดิบเนี่ยตามความเชื่อมันจะเปรียบเสมือนชีวิตการเกิดใหม่มีนัยยะที่หลากหลายกันไปแยกไปตามแต่ละประเทศทั่วโลกซึ่งการถอนของด้วยไข่แบบที่ป้านิ่มทำนั้นเราเรียกว่าพิธีเรียกดอกเป็นศาสตร์ทางเขมรคำว่าเรียกเนี่ยภาษาเขมรแปลว่าลากดอกก็จะแปลว่าถอนออกก็คือเป็นการลากไข่ลูบไข่ไปตามทั่วร่างกายเพื่อถอนของออกเขาก็เอามาตอกออกมาแบบนี้นั่นแหละถ้าไม่มีอะไรมันก็จะปกติแต่ถ้ามีของบางเคสก็จะมีเลือดปนบางเคสเป็นสีดำบางเคสมีเศษตะปูเศษผมออกมาด้วยคือคนที่ทำพิธีเขาบอกเลยว่าเขาจะรู้ว่าของมันอยู่ตรงไหนมันจะเป็นเหมือนเส้นใยเป็นคลื่นอยู่ในตัวคนนั้นก็จะเอาไข่ไปวนๆตรงที่มีของเยอะแล้วก็ดึงออกมามันก็เป็นแง่ในความเชื่อเนาะทีนี้การรับขันอันนี้พูดไปแล้วว่ามันเป็นการเหมือนสร้างพันธะสัญญายินยอมกับบางสิ่งให้มีสิทธิ์ในขันธ์5ของเราแบบ 100% และในช่วงที่ป้าน้อยมีอาการของการสืบทอดร่างทรงของย่าบาหยันเราจะได้รู้จากสิ่งที่ปีศาจในตัวมิงบอกนะครับว่าป้าน้อยเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อให้นิ่มเป็นร่างทรงแทนจะมีตั้งแต่การเอาเสื้อของตัวเองให้นิ่มใส่เอายันไปใส่ในรองเท้าหันไปเชื่อพระเจ้าเข้าศาสนาคริสต์จนย่าบาหยันก็ย้ายไปเข้าร่างของป้านิ่มจริงๆและซีนตอนจบที่ใช้ป้าน้อยเป็นเหยื่อล่อหลอกปีศาจโดยการเอาชุดของมิงมาให้ป้าใส่แล้วก็เอายันใส่ในรองเท้าเหมือนกันเนี่ยคือผมพยายามหาว่าในความเป็นจริงมันมีพิธีหรือความเชื่ออะไรแบบนี้ไหมแต่หาไม่เจอเลยซึ่งจากที่พี่ต้งให้สัมภาษณ์เอาไว้ก็บอกว่าข้อมูลเรื่องความเชื่อเนี่ยเวลาไปคุยกับแต่ละที่แต่ละคนทุกคนแทบจะบอกไม่เหมือนกันแต่ทางทีมก็พยายามอิงให้ได้จากความจริงมากที่สุดบางเรื่องก็ต้องเสริมขึ้นมาบ้างผมก็เลยมองว่าการที่เอาเสื้อผ้าอีกคนไปให้ใส่เอายันใส่ในรองเท้าเพื่อให้ดวงวิญญาณเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนที่เสริมขึ้นมาทีนี้มาฝั่งความเชื่อที่ใกล้ฟิสิกอลมากขึ้นใกล้ร่างกายเรามากขึ้นกับการเอางูเห่ามาดองเหล้าที่สามีภรรยามาหาต้นเรื่องเขาบอกว่ากินเหล้าดองงูไปปรากฏว่าแขนขาชาไม่มีแรงก็เลยมาหาป้านิ่มก็บอกว่าเพราะในตัวงูเนี้ยมันมีเศษซากดวงวิญญาณอยู่เองมันกินเข้าไปก็เลยเกิดอาการตามความเชื่อแล้วถ้าเอาสัตว์มีพิษพวกงูเห่าอะไรพวกเนี้ยมาดองเหล้าแล้วก็กินมันจะไปเพิ่มกำลังทำให้หายเหนื่อยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอารมณ์เหมือนยาชูกำลังแต่ในทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้มีผลทดสอบหรือว่างานวิจัยมารองรับความปลอดภัยแน่นอนถ้ามองแล้วมันก็เป็นเหล้านั่นแหละที่ส่งผลเสียต่อร่างกายและถ้ามองว่ามันทำมาจากงูเห่าหรือสัตว์มีพิษที่แบบดองเป็นตัวแบบเนี้ยไอ้กรรมวิธีการทำสะอาดมากพอไหมแน่นอนถ้าไม่สะอาดเสี่ยงติดเชื้อไม่ว่าจะแบคทีเรียไวรัสเชื้อราลำพังตัวสัตว์ที่ตายแล้วก็เสี่ยงมากพอละยิ่งเอาสัตว์มีพิษมาทำอีกก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในกรณีที่พิษมันยังคงตกค้างอยู่ในทางการแพทย์เขาก็ไม่แนะนำให้ดื่มความเสี่ยงมันเยอะจากที่ผมได้เล่าให้ฟัง
ทีนี้มาถึงสิ่งที่ป้านิ่มเป็นชาวบ้านเรียกกันว่าการไหลตายความหมายก็คือนอนหลับแล้วก็อยู่ๆเสียชีวิตไปกระทันหันทางการแพทย์เรียกว่าบลูกาดาซินโดรมเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนตอนแรกเขาใช้ชื่อนี้ชื่อยาวๆเนี่ย Right Bundle Barn Block Persistent ST Segment Elevation and Sudden Death Syndrome ยาวมากพอสักปี39เขาก็เปลี่ยนมาใช้บลูกาดาซินโดรมแบบสากลซึ่งในไทยเราเรียกกันว่าไหลตายส่วนใหญ่คนไข้จะไม่มีอาการอะไรเลยก็จะแบบที่เราได้ยินเลยอยู่ๆหลับแล้วก็เสียชีวิตไปซึ่งเสียจากความผิดปกติทางหัวใจเช่นหัวใจห้องล่างเต้นผิดปกติข้อมูลทางระบาดวิทยาบอกว่าประมาณ 23% ของคนไข้กลุ่มนี้ที่สัมภาษณ์จากผู้ที่มีอาการและรอดชีวิตมาได้นะบอกว่าเคยมีประวัติเป็นลมหมดสติมาก่อนซึ่งถ้ามองไปที่ป้านิ่มแกก็เคยมีประวัติเป็นลมหมดสติเช่นกันตอนที่สัมภาษณ์ป้าน้อยบอกว่าป้านิ่มก็เรียนเย็บผ้าอยู่ดีๆก็เป็นลมพับไปเลยพากันกลับมาอยู่บ้านจากข้อมูลตรงนี้เราก็สามารถแอสซูมได้นะคะว่าป้านิ่มก็น่าจะเป็นบลูกาดาซินโดรมนั่นแหละซึ่งโรคนี้ปัจจุบันโอเคมีข้อมูลทางการแพทย์มากขึ้นแล้วแต่ข้อมูลบางส่วนก็ยังมีไม่มากพอแล้วก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เช่นเรื่องพยาธิวิทยาของโรคท้ายที่สุดแล้วอย่างที่ผมบอกไปร่างทรงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรรมและการกระทำซึ่งหนังได้ตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของย่าบาหยันนะครับว่าสรุปแล้วย่าบาหยันเนี่ยมีอยู่จริงไหมจากการสัมภาษณ์ป้านิ่มที่ฉายให้เราดูตอนท้ายเนี่ยยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่าย่าบาหยันอาจจะไม่ได้มีอำนาจอยู่จริงแล้วผมก็มองว่ามันค่อนข้างตรงกับสังคมเราเหมือนกันเทียบไม่ง่ายคือเรื่องแม่นาคจนตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนแล้วก็เอามาพิสูจน์ได้นะครับว่าผีแม่นาคตามเรื่องเล่าที่เราได้ยินกันเนี่ยมีอยู่จริงเรื่องเล่าตำนานนั้นเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงกันแน่ถึงแม่นาคมีตัวตนอยู่จริงก็ไม่มีอะไรมายืนยันได้อีกว่าศาลย่านาคที่เราไปขอพรกราบไหว้กันนั้นเป็นดวงจิตของย่านาคจริงๆทุกอย่างมันก็คือความเชื่อของมนุษย์ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมและการใช้ชีวิตของผู้คนเป็นเสมือนแสงสว่างในยามที่มืดบอดเป็นเสมือนที่พึ่งในยามที่ไร้สิ่งยึดเหนี่ยวซึ่งในฐานะมนุษย์มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วที่ผมจะบอกก็คือเราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าย่านาคเนี่ยมีอยู่จริงไหมย่าบาหยันมีอยู่จริงไหมแต่ที่เรารู้ได้และยืนยันได้แน่ๆคือความเชื่อของสิ่งเหล่านั้นมีอยู่จริงแน่นอนเหมือนที่ป้านิ่มบอกไว้ว่าไม่เคยเห็นแต่รู้สึกได้สัมผัสได้อีกอย่างถ้าเรามาตีความลองเปรียบเทียบเปรียบเปยก็อาจจะมองได้ว่าฝั่งย่าบาหยันเนี่ยเปรียบเสมือนความดีฝั่งพวกผีบ้าจะเปรียบเสมือนความชั่วและจากที่เราได้ดูมาทั้งหมดฝั่งไหนมีอำนาจแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดแน่นอนฝั่งของความชั่วมันก็เหมือนสังคมเราเนี่ยแหละที่มนุษย์มักจะมองเห็นด้านที่ไม่ดีของคนอื่นหรือแม้แต่ตัวเองได้ชัดเจนกว่าด้านดีเสมอและไอ้ความชั่วเนี่ยมันมักจะถูกโฟกัสและให้ความสำคัญมากกว่าความดีมักจะถูกทำให้เลือนลางมองไม่เห็นค่าได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าเหมือนกับว่ามันไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้เหมือนกับย่าบาหยันในเรื่องนี่แหละสุดท้ายแล้วไม่ว่าย่าจะมีจริงไหมความเชื่อต่างๆในสังคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีจริงหรือเปล่าหรือแม้แต่ความดีความชั่วหนังก็ได้ตั้งคำถามกับคนดูอย่างเรานะครับว่าสิ่งที่เราเชื่อและยึดถือมาตลอดนั้นมันมีอยู่จริงไหมและถึงแม้จะมีอยู่จริงเรามั่นใจได้ยังไงว่านั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นซึ่งทุกอย่างทุกคนก็ต้องกลับไปหาคำตอบนั้นด้วยตัวเองจบไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกร่างทรงเมื่อปี 2564 จริงๆผมมีอีกพาร์ทนึงของคลิปนี้นะที่ไม่ได้ใส่เข้ามาคือตอนแรกจะใส่แหละแต่รู้สึกว่าคลิปมันยาวเกินเลยขอแยกพาร์ทออกไปเดี๋ยวผมจะลงเป็นพอดแคสต์ให้ทุกคนฟังกันน่าจะอีกสักวัน2วันนั่นแหละไม่ไกลเกินนี้กับร่างทรงตอนนี้เหมือนทางฝั่งเกาหลีเขาจะแววมาแล้วว่ามีภาค2ก็ต้องรอชมกันเนาะว่าใครจะมากำกับมันจะออกไปในทิศทางไหนส่วนตัวผมชอบบรรยากาศของมันมากความลึกลับปริศนาต่างๆที่มันค่อยๆเผยออกมาให้เห็นหนังเนี่ยไม่ได้เฉลยแบบตรงๆให้คนดูอย่างเรารู้เลยเหมือนงานเก่าๆที่พี่โต้งเคยทำมาแต่หนังเลือกที่จะบอกชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ให้เราไปประติดประต่อบทสรุปเอาเองซึ่งผมชอบมากและเรื่องนี้ก็มีกระแสทั้ง2ฝั่งเนาะฝั่งที่ชอบก็มีฝั่งที่ไม่ชอบก็เยอะแต่อย่างที่บอกหนังมันได้ทำหน้าที่ของมันแล้วคือการเป็นหัวข้อให้ผู้คนได้ถกเถียงกันแลกเปลี่ยนกันสำหรับผมที่เคยเขียนนิยายมาก่อนเนี่ยก็มองว่านี่คือสิ่งหนึ่งคือหมุดหมายหนึ่งสำคัญเลยของคนที่คิดงานหรือเจ้าของงานคือการทำให้คนดูคนอ่านคนเสพงานของเราได้เอาไปคุยกันต่อคิดกันต่อมองย้อนดูตัวเองรีเฟล็กกลับมาถึงสังคมในความเป็นจริงได้ซึ่งหนังเรื่องร่างทรงนั้นก็ทำงานแบบนี้ได้ดีมากและก่อนจะไปอย่าลืมนะช่องเรามีเมมเบอร์แล้วเย่ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครอยากสนับสนุนค่าขนมช่องกดจิ้มสมัครได้เลยและสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อๆไปนั้นอยากให้ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญหรือภาพยนตร์เรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันไว้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย